สนับสนุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้ได้เวลานะฮะที่เราจะมาถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์นะครับคุณผู้ชมยังเกาะติดสถานการณ์ไทยกัมพูชาอยู่นะครับมันผูกโยงกันหลายเรื่องเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสแกมเมอร์เองก็ดีนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศนะฮะเป็นปัญหาอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าดูดเงินจากประเทศของเราเนี่ยไปเป็นแสนล้านบาทต่อปีนะครับแล้วมันก็ไปเชื่อมโยงนะกับสหรัฐอเมริกาด้วยกับมาเลเซียด้วยเพราะว่าทั้งสองประเทศนะครับก็มาเป็นสักขีพยานในการเซ็นนะปฏิญญาที่จะยุตินะเรื่องของความทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับเมื่อเดือนที่แล้วแต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับเหมือนฝั่งกัมพูชาจะไม่หยุดนะฮะเขามีกลยุทธ์ในการเดินเกมเป็นการยั่วยุเราหรือเปล่านะเพื่อที่จะให้เราตกหลุมพรางนะครับในเวลาเดียวกันครับก็มีข่าวลือออกมาบอกว่าภาษีทรัมป์นะเรียกง่ายๆนะครับก็สั่งมีการยุติในการเจรจากันชั่วคราวจนกว่าประเทศไทยจะสามารถทำตามปฏิญญาตกลงมันเป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่ปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยว่าได้คุยกับท่านอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียนะครับก็มีการยืนยันจากท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะครับบอกว่าทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แยก2เรื่องนี้ออกจากกันนะครับภาษีก็เรื่องภาษีก็เจรจากันต่อไปส่วนเรื่องของไทยกัมพูชาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่เอา2อย่างมาผูกกันแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่ามาวิเคราะห์กันนะครับท่านแรกนะครับอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านรัฐชาลีจันทร์ครับสวัสดีครับท่านรัฐครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับอันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับประเทศนะครับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นบนโต๊ะถกไม่เถียงเราจะพยายามวิเคราะห์สถานการณ์เพื่อให้ประเทศเรานั้นได้ประโยชน์สูงสุดในทุกๆมิติอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราคงจะต้องระมัดระวังในการนำเสนอข่าวเพราะว่าคงปฏิเสธไม่ได้ผมพูดตลอดว่าฝั่งกัมพูชาเขาก็ติดตามข่าวสารจากประเทศไทยเช่นเดียวกันและผมเชื่อในวุฒิภาวะของแขกรับเชิญของผมทุกท่านที่มาในรายการจะพูดอะไรนะครับผ่านการคิดผ่านการกรองอยู่แล้วคราวนี้กลับมาที่ประเด็นไทยกัมพูชาสื่อกัมพูชาหลายสื่อนะฮะคุณรัฐนะครับก็มีการออกมาบอกแล้วว่าไทยเตรียมที่จะบุกโจมตีกัมพูชาในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับนี่มีภาพจาก Fresh News นะฮะออกมาบอกนะครับบอกว่าทางไทยเนี่ยมีเป้าหมายในการโจมตีในจังหวัดโพธิสัตว์เนี่ยฮะข่าวด่วนมีรายงานว่าทหารไทยกำลังเตรียมที่จะโจมตีพื้นที่หมู่บ้านธมดาและอบลุกดอมเรยในจังหวัดโพธิสัตว์ในวันที่18พฤศจิกายนนั่นคือวันพรุ่งนี้นะครับเขาบอกว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้แจ้งกับ Fresh News ว่ากองกำลังไทยกำลังเตรียมการโจมตีแบบประสานกันโดยมุ่งเป้าไปที่หมู่บ้านที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับในวันพรุ่งนี้เรื่องนี้ก็ร้อนไปถึงกองบัญชาการกองทัพบกนะครับโดยท่านพันเอกฤทธาสุขสุวรรณนท์รองโฆษกกองทัพบกมีการชี้แจงบอกว่ากรณีที่สำนักข่าว Fresh News ประเทศกัมพูชาออกมาระบุแบบนี้เป็นเฟกนิวส์ก็คือข่าวปลอมครับขออย่าให้หลงเชื่อและสามารถติดตามข่าวสารที่เป็นทางการจากกองทัพบกเท่านั้นท่านรัฐครับเริ่มต้นที่ท่านก่อนครับเชื่อว่าการทูตการต่างประเทศการข่าวแบบนี้ฮะมีจุดมุ่งหมายอยู่แล้วแหละท่านคิดว่าจุดมุ่งหมายของกัมพูชากำลังจะทำอะไรที่บอกว่าเราจะโจมตีเขาคือจริงๆถ้าแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนดูไปนะตั้งแต่เริ่มเกิดความขัดแย้งทั้งหมดเนี่ยนะโดยเฉพาะเรื่องเหตุการณ์ปะทะกันเมื่อเดือนกรกฎาคมปลายเดือนนี้เขาทำมาอย่างมีการวางแผนเป็นระบบล่วงหน้าแล้วมันก็มีแบบแผนมีแพทเทิร์นออกมาแล้วก็คือว่าเขาก็อย่างที่เราเห็นเขาก็ยั่วยุเราก่อนเริ่มด้วยจากการรอบวางระเบิดทหารไทยไปเหยียบนะขาขาดต่างๆและหลังจากนั้นก็มีการยิงใส่ไทยถูกไหมถ้าเราจำกันได้ยิงจรวดเข้ามาเราก็บังคับให้ไทยต้องจำเป็นต้องตอบโต้ป้องกันตัวมันก็เป็นแบบตัดมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เป็นแบบเดียวกันแบบแผนเดิมเลยเหมือนเดิมทุกประการมีการรอบวางระเบิดทหารไทยไปเหยียบโดนนะแล้วก็วันถัดมา2 วันถัดมาก็มีการยิงเข้ามาใช่ไหมเช่นเดียวกันก็ทางไทยเราก็ตอบโต้ไปอันนี้มันเป็นแ
แพทเทิร์นมันเป็นแบบแผนเดียวกัน ซึ่งน่าเชื่อว่ามันมีการเตรียมการไว้แล้วเพราะพอยิงปั๊บเขาก็ประท้วงทันทีทั้งในประเทศเขารวมทั้งไปสหประชาชาติด้วยทั้งหมดเนี่ยมันประท้วงครับประท้วงทันทีแต่ทั้งหมดเนี่ยถามว่าเจตนาหรือว่าไอ้แรงจูงใจเขาทำไปเพื่ออะไรทั้งหมดนี้นะซึ่งทั้งในรอบแรกและรอบหลังเนี่ยหลายฝ่ายรวมทั้งผมด้วยก็ยังเชื่อว่าสิ่งที่เขาต้องการทำเนี่ยก็มี2เรื่องนะคือเรื่องหนึ่งก็คือการเบี่ยงเบนความสนใจหรือไปจากเรื่องการปราบปรามนโยบายการปราบปรามสแกมเมอร์ช่วงแรกนะของรัฐบาลที่แล้วเนี่ยคือมีนโยบายตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเอาเรื่องเขตแดนความขัดแย้งเขตแดนเนี่ยมาเป็นตัวเบี่ยงเบนความสนใจให้กับชาวโลกเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นมานะเราต้องเข้าใจว่าจริงๆเรื่องปัญหาเขตแดนเนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดยิงกันหรือกระทบกระทั่งกันทุกวันนะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมันเกิดขึ้นมันมีปัญหาขึ้นเมื่อรัฐบาลไทยมีนโยบายปราบปรามสแกมเมอร์และเมื่อมาถึงตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเมื่อมันมีข่าวมากยิ่งขึ้นว่าทั้งสหรัฐทั้งอังกฤษทั้งเกาหลีใต้และนาประเทศอาเซียนหลายๆประเทศยุโรปเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็แม้กระทั่งสหประชาชาติก็ระบุว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นฐานสแกมเมอร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะตัวอันนี้ทุกคนเห็นพ้องกันแล้วก็ล้อมโลกกำลังโอบล้อมเขาล้อมเขาอยู่ไม่กี่วันถัดมาแบบเดิมอีกแล้วทานให้เหยียบระเบิดเขายิงมาเรายิงกลับตอนนี้เอาไปสหประชาชาติแล้วถามว่าตอนนี้มีใครสนใจเรื่องปราบปรามสแกมเมอร์ไหมหายไปเลยตอนนี้ก็มาพูดเรื่องปัญหาเรื่องนี่คือการเบี่ยงเบนความสนใจใช่อันนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักในขณะเดียวกันเขาได้มากกว่านั้นอีกคือว่าขณะเดียวกันเนี่ยครั้งแรกที่เขาทำเนี่ยนอกจากเบี่ยงเบนแล้วความสนใจแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการนี่ก็คือว่าอยากจะลากไทยไปศาลโลกแต่ครั้งแรกเนี่ยไม่สำเร็จนะเพราะว่าเขาแม้ว่าเขาจะลากไปสหประชาชาติได้คณะมนตรีความมั่นคงได้แต่ว่าคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยก็ให้กลับมาในอาเซียนก็มาเจรจากันตามเดิมนะเป็นทวิภาคีอย่างที่เรายืนยันมาตลอดนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเขาก็ใช้อย่างเดิมอีกนะแต่ว่าคราวนี้เขาอาจจะฉลาดกว่าเดิมนิดนึงก็คือว่าผมว่าเขาฉลาดนิดกว่าเดิมนิดนึงคราวที่แล้วเนี่ยเขาสูญเสียเยอะเพราะเขาใช้จรวดถล่มเข้ามาเราก็ตอบโต้เข้าไปความสูญเสียเขาคงมากพอสมควรแต่คราวนี้เขายิงเราแต่ว่าจะสังเกตว่าความสูญเสียของฝ่ายเราเนี่ยไม่มีประชาชนหรือทหารล้มตายเนาะแต่ว่าเราก็ตอบโต้เข้าไปในขณะเดียวกันเนี่ยเขามีประชาชนซึ่งตามที่เราคิดไว้ก็คือเขาเอามาเป็นโล่หรือทำให้จัดฉากนะแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเขาเอาไปในประชาคมโลกเนี่ยเขาก็บอกว่าไทยกำลังไปรังแกเขาถูกไหมครับแต่ว่าในขณะที่ความสูญเสียเขาเนี่ยน้อยลงเพราะเขาก็เริ่มปรับยุทธวิธีซึ่งตรงนี้มันเป็นแพทเทิร์นเดิมหมดเหมือนกับคราวที่แล้วทุกประการแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไทยเราเนี่ยก็ด้วยอะไรตอนนี้เราตามเกมเขาทันไหมทั้งการทูตทั้งไอ้เรื่องความมั่นคงชายแดนเนี่ยมันก็อย่างที่เราเห็นกันตอนนี้มันก็เป็นลักษณะนี้นะนี้ผมเห็นว่าประเด็นนี่คือว่าประเด็นของผมก็คือว่าเรากำลังไปตามเกมเขาเราไม่ทันเกมเขาตรงที่เขากำลังเบี่ยงเบนเรื่องปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยได้สำเร็จในขณะเดียวกันเนี่ยขณะนี้เรากำลังเสียเปรียบในเวทีโลกอยู่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์วันวิชิตหรืออาจารย์วันวิชิตมองไงประเด็นนี้ที่เขาสร้างเฟกนิวนี้ขึ้นมาครับสำนักงานเฟกนิวเนี่ยนะสำนักข่าวเฟกนิวของเขาเนี่ยผมมองเงี้ยว่าเขาพยายามสร้างเบี่ยงเบนอย่างที่ท่านทูตพูดเบี่ยงเบนประเด็นแต่ผมว่าโลกกำลังไม่ได้สนใจเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชาเพราะว่ามองพยายามให้มันตีกรอบให้แคบลงเพียงว่ามีมาเลเซียควบคุมอยู่แล้วก็แม้มีพื้นที่ข่าวว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามากำกับในฐานะผู้สังเกตการณ์ก็ตามแต่เรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์โลกยังจับตาการท่าทีของกัมพูชาด้วยผมมองว่าถ้าอ่านแท็กติกของกัมพูชาเนี่ยพยายามจะนอกจากปล่อยเฟกนิวส์อย่างเป็นระบบเนี่ยคือยัง
อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งผมก็เป็นสัญญาณที่เราเห็นเป้าประสงค์ว่าที่บอกปล่อยข่าวว่าทหารไทยจะเข้าไปโจมตีพื้นที่ในจังหวัดโพธิสัตว์นะครับในวันพรุ่งนี้ในพื้นที่หมู่บ้านธรรมดาอะไรเงี้ยมันคืออะไรก็คือหมู่บ้านที่มีพลเรือนอาศัยอยู่ทั้งสองหมู่บ้านนี้นะคุณทินท่านทูตก็ลองประเมินไปด้วยกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่การประทะตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมเป็นต้นมากัมพูชาเสียรังวัดไปเยอะเรื่องการใช้อาวุธเครื่องยิง BM-21 ไปยังพื้นที่พลเรือนผู้บริสุทธิ์เขาพยายามจะสร้างภาพว่าพลเรือนเขาตายตรงนั้นตรงนี้ในรอบนั้นไม่มีแม้กระทั่งรอบที่ผ่านมานะที่บอกมีตาย1 คนซึ่งมันก็ให้การคำย้อนแย้งนะรีบเผาชาปนกิจอย่างรวดเร็วซึ่งมันก็ผิดนะผิดปกติในแง่ว่าถ้าศพนั้นที่ถูกสังหารเชื่อว่าถ้ากล่าวตามที่กล่าวอ้างว่าเป็นทหารไทยจริงอ่ะทำไมไม่ให้รอ AOT มาพิสูจน์นะครับใช้ระบบนิติเวชศาสตร์ตรวจสอบเลยอาวุธแล้วยังระบุชนิดประเภทเครื่องยิงคือปืนเนี่ยซึ่งไม่อยู่ในระบบลิสต์ของกองทัพไทยหรือกองทัพบกไทยเป็นปืนของรัสเซียหรือโซเวียตเดิมอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเขาก็อาจจะมีวงจำกัดในการที่จะปล่อยข่าวให้คนในประเทศเขาเชื่องั้นแต่ด้านข่าวในวันพรุ่งนี้ที่จะอ้างว่ากองทัพไทยโจมตีเนี่ยคือ1ต้องการบอกโลกว่าทหารไทยมีเจตจำนงจะไปโจมตีในพื้นที่พลเรือนซึ่งไม่มีซึ่งแน่นอนอยู่แล้วทหารหรือข่าวที่โฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงว่าเป็นข่าวปลอมแล้วก็ต้องการเอาพลเรือนมาเป็นเหยื่อซึ่งในการที่เหตุการณ์ยั่วยุการยิงที่มันมีข่าวว่าทหารยิงโต้ตอบกลับไปที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตรงแถวจังหวัดสระแก้วเนี่ยหนองยาแก้วเนี่ยคุณใช่ไหมว่าสังคมก็ต้องถามว่าทำไมกองทัพไม่โต้ตอบไม่ทำอะไรสักทีเปิดฉากอันนี้คนละพื้นที่ที่ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดรายที่ 7ที่ห้วยตามาเรียมันอย่างนี้ฮะคุณทินปรากฏว่าในพื้นที่ยิงโต้กลับไปกองทัพภาคที่ 1แล้วกองกำลังบูรพาเห็นแล้วว่ามีพลเรือนทางนู้นอยู่ปะปนกับหน่วยทหารหมายความว่าอะไรคือเกมอำมหิตนี้คือถ้าความสูญเสียเกิดขึ้นเขาเอาตรงนี้ไปจังหวะตรงนี้ไปกล่าวหาเกมนี้เป็นแผนที่ต้องคิดละเอียดครับว่าเราคือเขาตายมาตั้งหลายพันคนที่เราประเมินกันมาที่เป็นทหารตรงทางนั้นรอบที่ผ่านมาเขายังไม่มาเก็บศพเลยดังนั้นตรงนี้ถามว่าทหารไทยกองทัพไทยดูคิดแผนละเอียดว่าเราจะโจมตีเฉพาะพื้นที่หน่วยทหารต่อทหารหรือถ้าบางพื้นที่ที่เข้ามาในพื้นที่ปะปนหรือใช้โล่มนุษย์โล่พลเรือนเข้ามาเนี่ยเราจะทำยังไงอันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่เรารู้วิธีการของเขาว่าเป้าประสงค์ที่การปล่อยข่าวในพื้นที่พลเรือนอย่างนี้ซึ่งแน่นอนเขาต้องการให้โลกเห็นว่าทหารไทยเนี่ยทำตัวเองเป็นเหยื่อซ้ำซากแต่โลกไม่ได้เล่นด้วยเพราะหลายๆเรื่องที่กัมพูชาโกหกเป็นอาจินเป็นนิสัยเนี่ยเราเห็นอย่างต่อเนื่องซึ่งได้ข้อมูลจากพวกบรรดานักการทูตเขาก็รู้ว่าหลายอย่างมันก็ผิดปกติตั้งแต่ให้คณะ AOT ไปตรวจอะไรต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งในแผนปฏิญญาทั้ง4ข้อการถอนอาวุธหนักจากอีกจุดหนึ่งไปเพียงแค่อีกจุดหนึ่งเพียงระยะใกล้ๆกันไม่ได้ไปถอนไปยังจุดที่ตั้งที่จากมานะฮะ AOT เขาก็เห็นอยู่แล้วรายงานตรงนี้จะต้องไปถึงนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราก็งงท่าทีว่าทำไมไม่ช่วยกดดันว่าเฮ้ยไอ้ตรงนั้นตรงนี้ทำไมคุณไม่ดำเนินการหรือเขาแค่ลดการเผชิญหน้าลดพื้นที่ให้ไม่ให้เกินการเผชิญหน้ากดดันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบว่า AOT คณะผู้สังเกตการเนี่ยเขามีข้อมูลรายละเอียดตรงนั้นไหมแต่เราก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามได้แต่ด้านผมว่าแผนของกัมพูชารู้เลยว่าพยายามจะยั่วยุนะครับส่วนเรื่องการเบี่ยงเบนสแกมเมอร์ไหมผมคิดว่ามันแค่การเมืองเลยดึงเรื่องของกัมพูชากับไทยความขัดแย้งเข้ามาแต่โลกก็ยังมองว่าจะมาหาเรื่องที่จะยุติการปฏิบัติตำรวจคุณจับไปดิไอ้ทหารคุณถ้าจะลบไปเผชิญหน้าก็เรื่องของคุณดังนั้นโลกไม่ได้ผ่อนคันเร่งที่จะไม่ติดตามความคืบหน้าการปราบปรามสแกมเมอร์ต่อไปนะครับแม้ว่าเขาจะการจัดการปล่อยข่าวอย่างเป็นระบบถึงความได้เปรียบอันนั้นก็เป็นเรื่องข่าวระบบข่าวของเขานะเราต้องคอยรับมือแก้ไปเรื่องเนี่ยซึ่งต้องยอมรับว่าอารมณ์ของผู้คนภายในประเทศเราต้องบริหารจัดวางดีๆครับว่าเราทำไมไม่ลุกบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราไม่อยู่ในวิสัยเป็นพวกร็อกสเตทคุณพวกรัฐอันธพาลหาเรื่องคนไปวันๆว่าวันนั้นวันนี้ไทยจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อย่างเงี้ยนะเราไม่อยู่ในวิสัยที่จะต้องทำอย่างนั้นงั้นอาจารย์คิดว่าเราควรทำยังไงในสถานการณ์แบบนี้ก็คือ
ให้เขาปล่อยเฟกนิวมาพยายามแก้ คือ ปล่อยเฟก ทาง นิว แก้ แล้วแก้ เนี่ยที่ดีขึ้น ผมก็เห็น เดี๋ยว ว่า ถามท่านรัฐประเด็นเดียวกันนะฮะคือ เชิญรับ การสื่อสารหรือการโต้ตอบที่เข้มข้นดุดันมากขึ้นอย่างกระทรวงการต่างประเทศเริ่มมีลิงก์ซิงค์ข้อมูลกับกระทรวงกลาโหมเห็นไหมบอกว่าเรื่องการบิดเบือนข้อมูลต่างๆเนี่ยถ้อยคำที่มันดุดันขึ้นจากกระทรวงต่างประเทศเราเริ่มได้ยินแล้วเร็วขึ้นมากขึ้นแล้ววันนี้การมาแถลงเป็นจัดเป็นโต๊ะเลยนะทั้งกระทรวงกลาโหมกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงการต่างประเทศนะโฆษกเหล่าทัพเนี่ยมาช่วยแถลงไขถึงข้อสงสัยต่างๆต่อการแนวทางการแก้ปัญหาความขัดแย้งไทยกัมพูชาเรื่องแม้กระทั่งเรื่องที่เขาโพสต์หัวเรื่องการแสวงหาตลาดใหม่ผมคิดว่าวันนี้คือมีการที่เน้นเรื่องพื้นที่สื่อสารมากขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เราควรจะทำคือในการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาก็ให้บ่อยให้ถี่ขึ้น แล้วก็ต้องหักล้างอย่างกรณีวันนี้เราเห็นว่าเอกสารหลักฐานหรือภาพถ่ายว่าเรื่องทุ่นระเบิดนะคลิปหรือภาพเนี่ยที่กัมพูชาทำหรือชนิดประเภททุ่นระเบิดอธิบายแจกแจงอย่างละเอียดดังนั้นโลกได้เห็นสังคมในเห็นคืออันนี้ต้องเข้าไปดูกันนะครับนั่นคือวิธีคิดในเบื้องต้นเนี่ยขนาดที่เราเห็นได้คุณรัฐคิดยังไงว่าเราควรจะทำยังไงนั่นคือหนึ่งคำถามนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับเป็นประเด็นที่ผมเชื่อว่าท่านรัฐก็ออกมาพูดแล้วก็ตั้งคำถามนะฮะเกี่ยวกับท่าทีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับว่าสุดท้ายสุดเนี่ยท่านเอาเรื่องของกัมพูชามาเป็นเงื่อนไขในการเจรจาการค้านะฮะเรื่องของภาษีทรัมป์หรือไม่อันนี้เป็นประเด็นใหญ่นะครับเพราะตอนนี้มันออกมา2ข้อมูลนะฮะข้อมูลหนึ่งบอกว่าไม่เกี่ยวกันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้เอาเรื่องของกัมพูชาความขัดแย้งตัวนี้มาเป็นตัวตั้งในการเจรจาภาษีแต่ในเวลาเดียวกันเราได้อีกข้อมูลหนึ่งบอกว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันท่านรัฐจะคิดยังไงอาจารย์วัชริคิดยังไงพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับกลับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ทุกคนรอคอย AI Transformation for Marketing and Media Season 2รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสนุกค่ะสนุกค่ะแปลกใหม่ดีครับสนุกดีครับได้ความรู้เยอะค่ะได้พัฒนาความรู้ในด้านของ AI จะมีไอเดียแบบหลักสูตรเข้มข้น5 วัน 40 ชั่วโมงที่จะพาคุณเจาะลึกการใช้ Generative AI ครบทุกมิติข้อความเสียงภาพและวิดีโอพอมาเรียนมันได้หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเยอะมากเลยครับรู้สึกว่าแบบทุกวันนี้ AI มันก็พัฒนาไปเร็วมากๆเราได้เห็นมันออกมาเป็นผลงานจริงรู้สึกว่าแบบตื่นตาตื่นใจดีค่ะได้รู้ถึงแบบเครื่องมือแล้วก็เทคนิคในการใช้ AI มากยิ่งขึ้นได้เทคนิคในการเขียนพร้อมครับก็ซึ่งคิดว่าเป็นใจความสำคัญในการสร้างสรรค์ AI ออกมาครับจริงๆ AI ไม่ได้ยากค่ะถ้าได้ลองเรียนดูแล้วก็จะรู้สึกชอบมันอย่างแน่นอนครับผมลองเปิดใจดูค่ะก็อยากให้มาเรียนกันเยอะๆนะคะมันมีประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ได้จริงในการทำงานแล้วก็ในการเรียนด้วยค่ะต้องขอบคุณดีป้าที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นนะครับมาเรียนกันเยอะๆนะคะพร้อมพาดูงานดิจิเทคอาเซียน 2025 มหกรรมเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีณ Impact เมืองทองธานีเรียนจริงปฏิบัติจริงพร้อมอัพสกิลด้วย AI Let's Play AIดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถกลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงนะครับพูดคุยกันต่อนะครับคุณรัฐครับคุณรัฐบอกว่าเขาต้องการเบี่ยงเบนนะฮะสร้างเฟกนิวส์ไปวันๆถูกต้องไหมฮะเพื่อที่จะเบี่ยงเบนปัญหาใหญ่จริงๆคือสแกมเมอร์แล้วก็อาจจะได้ประโยชน์จากหลากหลายประเด็นนะครับกับการเบี่ยงเบนประเด็นคำถามก็คือว่าแล้วไทยเราควรทำยังไงครับเราช้าไปเราควรจะอาจารย์วันวิชิตบอกว่าเราก็ต้องสื่อสารออกไปเยอะๆทีเอาความจริงบอกกับชาวโลกความจริงพูดออกไปคุณรัฐมองไงครับ
คือผมเห็นด้วยว่าเราต้องสื่อสารแล้วต้องเอาข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยออกมานะครับให้ชาวโลกเข้าใจ ซึ่งแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นว่าเราทำช้าหนึ่งวันที่ปะทะกันรอบล่าสุดเนี่ยก็ไม่ได้ไปชี้แจงในขณะที่เขานะชี้แจงก่อนแล้วนะทั้งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าไอ้การสื่อสารของเราเนี่ยและมันดูเหมือนท่าทีของเราเนี่ยมันสับสนว่าตกลงไทยจะเอาอย่างไงแน่ที่เราต้องการสื่อสารไปให้ชาวโลกแม้แต่รวมทั้งประเทศภายในประเทศด้วยนะครับเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุที่ฐานไทยเหยียบระเบิดล่าสุดเนี่ยท่านนายกก็มาบอกว่าสันติภาพมันสิ้นสุดแล้วแล้วก็วันถัดมาท่านก็ออกมาบอกว่าไม่ต้องไปเมินไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแคร์หาตลาดใหม่ภาษีทรัมป์เนี่ยนะประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไม่ต้องไปสนใจแล้วเราก็จะดำเนินการของเราซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการสื่อสารไปซึ่งทั่วโลกเขาก็ฟังอยู่นะไม่ใช่เฉพาะกัมพูชาอย่างเดียวประชาคมโลกเขาก็ฟังว่าตกลงไทยจะไม่ต้องการเจรจาแล้วใช่ไหมเราไม่แคร์แล้วเราจะไม่ต้องคือการเจรจาสันติภาพถ้าเราบอกว่าสันติภาพมันจบแล้วเนี่ยมันแปลว่าอะไรก็คือว่าไม่ต้องการสันติภาพแล้วอย่างนั้นหรืออันนี้มันเป็นเมสเซจที่ถูกส่งออกไปทั่วโลกนะรวมทั้งภายในประเทศด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนกับมีความสับสนตกลงก็พอสหรัฐออกมาบอกว่ามีข่าวออกมานะทาง USTR เนี่ยทางผู้แทนทางการค้าสหรัฐเนี่ยบอกว่าจะระงับไม่เจรจาเรื่องภาษีกับไทยชั่วคราวจนกว่าไทยจะปฏิบัติตามปฏิญญาที่ไปเซ็นที่มาเลเซียก็เกิดมีความสับสนตรงนี้ว่าตกลงเนี่ยไทยก็เหมือนกับจะบอกว่าเราก็จะเจรจาต่อนะรวมทั้งเรื่องภาษีรวมทั้งเรื่องกระบวนการสันติภาพอะไรเนี่ยนะแล้วก็จะดำเนินการต่อไปซึ่งมันขัดกับช่วงแรกทีนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเราจะต้องอธิบายต่อชาวโลกให้แน่ชัดว่าเราต้องการอะไรแน่นะถ้าเรายังคงคิดว่าการเจรจาเนี่ยมันสำคัญทั้งเรื่องภาษีทั้งเรื่องการเจรจาสันติภาพให้เกิดสันติภาพกับในภูมิภาคกับกัมพูชาเนี่ยเรายังต้องการตรงนี้อยู่เราก็ควรพูดให้ชัดถ้าเราไม่ต้องการแต่ว่ามันต้องพิสูจน์ตัวเองวันนั้นเนี่ยการสื่อสารอย่างที่บอกนะคือเราต้องสื่อสารแน่นอนนะแต่ว่าเรานั่นหนึ่งนะที่ต้องทำให้รวดเร็วซึ่งผมเห็นว่าเราช้ากว่าฝ่ายกัมพูชาเพราะเขามีอะไรเขาก็โทรไปหาทันทีนะเขาก็ยกหูแต่ผู้นำเราเนี่ยไม่ได้ยกหูพูดกับเขาเราพูดเขาโทรมาหาเราพูดกันทีหลังนะซึ่งมันช้ากว่าเขาที่เขาทำไปแล้วตรงเนี้ยผมเห็นว่ามันทำให้เราเสียเปรียบนะโดยเฉพาะในสงครามข่าวสารซึ่งผมไม่แน่ใจอย่างที่บอกว่าประชาคมโลกเข้าใจไทยมากกว่ากัมพูชานะเพราะผมเห็นตามข่าวเนี่ย BBC ก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยช่วงชิงพื้นที่ข่าวสารการอธิบายได้มากกว่าไทยซึ่งอันเนี้ยที่ผมเห็นนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ถ้าเรายิ่งไม่ชัดเจนในเรื่องการสื่อสารมันก็จะยิ่งทำให้เราเสียเปรียบนะนี่ทำยังไงก็แน่นอนก็แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็ต้องตัดสินใจผู้นำต้องตัดสินใจให้แน่ชัดว่าจะดำเนินการอย่างไรเข้าใจไหมครับเพื่อมันจะได้เมื่อท่าทีเราเนี่ยมันมั่นคงแล้วมันก็จะได้สื่อสารออกไปให้ชาวโลกว่าอันนี้แหละฉันยังต้องการเดินตามนี้นะหรืออะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่นะนี่เป็นการตัดสินใจของผู้นำที่จะต้องตัดสินใจแต่จะเอาทางไหนก็ต้องให้มันชัดเจนไม่งั้นสังคมคนไทยเองด้วยกันก็จะเกิดความสับสนรวมทั้งประชาคมโลกก็จะเกิดความสับสนว่าตกลงประเทศไทยจะเอาอย่างไรแน่งั้นเอาประเด็นเรื่องของภาษีทรัมป์ก่อนได้ไหมครับเอาจะได้เข้าใจตรงกันว่าตกลงแล้วมันมีการสื่อสารยังไงออกไปอาจารย์วันวิชิตครับเพราะก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดในทำนองที่เราตีความไปว่าท่านก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจทางสหรัฐอเมริกานึกออกไหมครับเราไม่ต้องไปรายงานเขาหรอกก็ถ้าไม่ได้ตลาดใหม่เราก็หาตลาดใหม่นั่นหมายความว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องไปพูดคุยกับทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เกี่ยวกับเรื่องของภาษีแต่ไปมากระทรวงการต่างประเทศก็มาบอกอีกแบบหนึ่งกระทรวงพาณิชย์ด้วยก็ออกมาแบ่งเดี๋ยวก่อนนะตลาดสหรัฐอเมริกาเป็นตลาดสำคัญของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเจรจายังดำเนินอยู่ต้องเจรจาและยังต้องดำเนินการอยู่สุดท้ายก็มีข้อมูลออกมาอีก
บอกว่าไปพูดคุยกับท่านอับบาส อิบราฮิมโดยนายกรัฐมนตรีอนุทินก็บอกว่าได้คุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วบอกว่าจะไม่เอา2เรื่องมาผูกกันกัมพูชาเรื่องของสันติภาพปฏิญญาก็ว่ากันไป1เรื่องภาษีก็ว่ากันไป1เรื่องแยกกันครับแต่คำถามก็คือว่าคุณผู้ชมเองคิดว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะแยก2เรื่องนี้ได้หรือเปล่าอาจารย์มรวิชิตมองนะฮะเดี๋ยวไปที่ท่านรัฐมนตรีคือเอาเรื่องตรงนี้ก่อนนะครับในเรื่องว่าการเจรจาภาษีไทยกับการแก้ปัญหาความขัดแย้งไทยกัมพูชาตรงชายแดนเนี่ยที่ประกาศอย่างนั้นไม่ว่ากระทรวงการต่างประเทศหรือกระทรวงพาณิชย์ก็ดีคือการชิงพื้นที่การอธิบายผมเข้าใจอย่างนี้นะว่าเป็นการชิงพื้นที่การอธิบายว่าเรื่องภาษีไทยไม่ควรจะมาไปเกี่ยวพันหรือข้องเกี่ยวกับทุกมิติในกิจการการเมืองของประเทศนั้นๆนะครับเพราะว่าเรื่องภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องโอเคระหว่างสหรัฐอเมริกากับชาติคู่สัญญาว่าจะทำอะไรกันแต่ว่าไปเกี่ยวพันกับประเทศที่เป็นคู่ความขัดแย้งหรือคู่กรณีมากกว่าที่สหรัฐอเมริกาไปเกี่ยวข้องด้วยเขาเรียกว่ามติงอกหรือคำสั่งงอกเนี่ยนอกเหนือจากที่การพูดคุยการค้าเนี่ยอันนี้ก็ไม่เคยเห็นว่ามีเคสนี้นะที่จะเอามาเกี่ยวข้องอันนี้ต้องแยกแยะว่าตกลงเนี่ยทรัมป์หรือข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าอันนี้ก็เห็นด้วยจากการวิพากษ์วิจารณ์ที่ว่านายกรัฐมนตรีเองท่านต้องหาทางซอฟต์แลนดิ้งอ่ะการพูดที่อธิบายกับผู้คนในประเทศนะครับแน่นอนว่าจะมีคนส่วนหนึ่งที่บอกว่าสหรัฐอเมริกาไม่ใช่พ่อนู่นนั่นนี่ใช่ไหมอันนี้ก็จะได้ใจกระแสแบบคนที่บอกมองเรื่องความเป็นชาตินิยมนะว่าเราถูกอเมริกาบีบแล้วเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาเลือกข้างอันนี้พูดอย่างบริสุทธิ์ใจนะว่ามีคนในไม่น้อยดูจากคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยนายรัฐมนตรีก็พยายามจะเล่นในเรื่องของกระแสหรือความบริหารความรู้สึกว่าตรงนี้เรามีพยายามท่าทีที่เป็นตัวของตัวเองนะครับส่วนบทบาทอีกด้านหนึ่งที่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็อยู่ในฐานะของผู้ที่ต้องไปเจรจาดังนั้นการทำงานทางการเมืองแบบคู่ขนานเนี่ยมันเป็นความที่ยากลำบากเพราะจะถูกการวิพากษ์วิจารณ์ว่าบทบาทท่าทีความเป็นผู้นำของนายรัฐมนตรีเนี่ยตกลงเนี่ยท่านพยายามจะสื่อสารอะไรถูกไหมครับอย่างน้อยเนี่ยโดยกติกามารยาทว่าจะฟังไม่ฟังสหรัฐอเมริกากับมาเลเซียก็คือเป็นสักขีพยานในการลงนามเป็นพยานแต่ว่าถามว่าถ้าจะระงับหรือไม่ผมคิดว่าในธงเนี่ยคือบอกว่าถ้าตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องคือรักษาว่าไอ้ข้อปฏิญญาทั้ง4ข้อเพราะมันคือคงความได้เปรียบนะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับการเอาเรื่องภาษีทรัมป์มากดดันนั่นหมายความว่าคือหนึ่งที่เขาบอกว่าไทยมีอำนาจหรือเขาไปจะเก็บกวาดทุนระเบิดก็ดำเนินการต่อไปก็คืออยู่ในปฏิญญาทั้ง4ข้อที่ดำเนินการอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าความชัดเจนเนี่ยที่ประชาชนต้องรับทราบว่าตกลงไอ้ปฏิญญาเนี่ยยังคงอยู่นะมันก็ดำเนินการควบคู่นะแต่ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องกลับมาพูดคุยกันใหม่ให้ไทยกลับไปสู่4ข้อแต่เราหมายความว่าข้อความจากไทยเนี่ยเท่าที่ฟังจะต้องให้กัมพูชาแสดงความรับผิดชอบมากกว่าที่เป็นอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วมาเซ็นเนี่ยคือมันต้องมีทางลงให้กับประเทศไทยอันนี้ไม่ใช่รัฐบาลไทยต้องมีทางลงให้กับความรู้สึกคนไทยขาที่7เราสูญเสียไปเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอวะถ้าพูดอย่างเงี้ยถูกไหมขอโทษเป็นไหมเอาอย่างนี้ก่อนแล้วก่อนนั้นหลังจากนั้นจะกลับมาพูดคุยกันเนี่ยโอเคอันนี้คือทางลงที่ว่าประเทศไทยจะพอปฏิบัติว่ากัมพูชาต้องแสดงความรับผิดชอบประโยชน์ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้ผมคิดว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยแจ้งไปยังทางมาเลเซียว่าความต้องการของประเทศไทยคืออะไรสหรัฐอเมริกาก็ทราบว่าความต้องการของประเทศไทยคืออะไรในเบื้องต้นนะครับส่วนเรื่องของฟีดแบ็กหรือการที่จะวิพากษ์วิจารณ์บทบาทของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลเนี่ยก็ต้องอยู่ในสเต็ปต่อไปว่าการดำเนินการตรงนี้มาถูกทางแล้วหรือเปล่าแต่ผมขออนุญาตนะฮะเมื่อวันที่15พฤศจิกายนนะครับคุณนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงนะครับว่าได้รับแจ้งจากรองผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกานะว่าฝ่ายสหรัฐขอระงับการเจรจานะกรอบความตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างไทยและสหรัฐเป็นการชั่วคราวและจะกลับมาเจรจาอีกครั้งเมื่อฝ่ายไทยให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติตามแถลงการร่วมผมเข้าใจว่าแถลงการร่วมคือระหว่างกัมพูชากับไทยที่เราเซ็นกันใช่เราเซ็นเราปฏิบัตินั่นหมายความว่าเขาเอาตัวนี้มาเป็นตัวบีบเรื่องของการเจรจาการค้าจะอะไรกันแล้วแต่เราข้อหนึ่งที่จะนำไปสู่อย่างสมบูรณ์คือเฮ้ยกัมพูชาต้องขอโทษไอ้เรื่องวางทุนระเบิดเนี่ยอันนี้คือทีสเต็ปนะส่วนไอ้ตรงเนี้ยจะข้อเท็จจริงจะระงับไม่ระงับเนี่ยแต่ในขั้นตอนตรงนี้คุณบอกคุณต้องขอโทษเรื่องการวางระเบิดใช่แต่ส่วนสเต็ปต่อไปเนี่ยข
ข้อเท็จจริงเราต้องไปถามว่าตกลงว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แมสเซจจริงๆคืออะไรตอนนี้ผมสับสนมากท่านทูตท่านรัฐสับสนไหม สับสนว่าตกลงยาวยังไงคือถ้าจะบอกว่าไม่สนใจหรือเรื่องนี้เราจะไม่เอาเราก็ทำตามนั้นนะก็คือไม่ต้องไปสนใจเราก็ทำตามแต่ทีนี้ผมอยากกลับมาเรื่องขั้นตอนที่เงื่อนไขที่เมื่อกี้พูดเรื่องให้กัมพูชาเข้ามาขอโทษเนี่ยท่านทูตรัฐแป๊บเดียวผมขอนิดเดียว ตรงเนี้ยเรื่องของการขอให้กัมพูชามาขอโทษถูกต้องไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังท่านรัฐนะครับเดี๋ยวมีเสียงของท่านนิกรเดชนะฮะว่าตกลงคือตอนนี้ผมสับสนมากว่าตกลงคือเมสเซจคืออะไรกันแน่ว่าตกลงผมก็สับสนตกลงการค้ามันพ่วงกับไอ้สันติภาพหรือว่ามันแยกกันเพราะตอนนี้มีฝั่งหนึ่งบอกว่าแยกกันอีกฝั่งหนึ่งบอกเฮ้ยมันไม่ได้แยกกันนะมันดูแล้วมันผูกกันพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับก็อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนนะครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัดมุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่ายกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงฮะยังอยู่กับท่านอาจารย์วันวิชิตนะแล้วก็ท่านรัฐชาลีจันทร์นะคุณผู้ชมครับอย่างนี้คือที่ผมสับสนเพราะว่าเรื่องของตกลงเนี่ยภาษีทรัมป์มันไปผูกโยงเกี่ยวกับเรื่องของสันติภาพหรือเปล่าว่าถูกนำมาใช้เป็นเงื่อนไขในการสร้างสันติภาพหรือเปล่านะครับท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวิรกุลย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะบอกว่าคุยกับท่านอันวาอิบราฮิมแล้วนะบอกว่าไม่เกี่ยวกันแยกกันคุยกันคนละอย่างภาษีก็ภาษีไปสันติภาพก็สันติภาพไปไม่ได้เอามาผูกโยงกันแต่มันมีข้อความจากโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบน Air Force One ที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วบอกว่าเขาใช้ประสบความสำเร็จในการใช้ tariff ก็คือใช้ภาษีเนี่ยในการกดดัน2ประเทศให้มาพูดคุยกันแล้วตกลงคือใช้หรือไม่ใช้แต่ประเด็นสำคัญเดี๋ยวท่านรัฐจะพูดถึงกรณีของกัมพูชาต้องมาขอโทษอาจารย์วันวิชิตบอกว่ากัมพูชาต้องขอโทษในเรื่องนี้ก่อนคือในปฏิญญาเนี่ยมันก็ยังคงดำรงอยู่แหละปฏิญญาเดินต่อไปถูกต้องไหมฮะแล้วท่านทูตมองไงฮะในประเด็นนี้คือเอาขอเรื่องภาษีนิดนึงนะคือเขาเรื่องภาษีเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาเขาเอามาบีบหรือเปล่าเนี่ยคือเขาสามารถเอามาบีบได้ถ้าเขาจะใช้แต่เขาอาจจะไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่เขามันก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะใช้ไม่ใช้นะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตามที่เราดูพฤติกรรมของหรือการปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เอามาตรการภาษีเนี่ยไปใช้บีบหลายๆเรื่องไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะแต่ว่าทั่วโลกเขาก็ใช้หมดแต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยเขาก็อาจจะใช้ก็ได้หรือเขาอาจจะไม่ใช้ก็ได้แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่เขาจะใช้ไม่ใช้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราไทยจะเอายังไงถ้าสมมุติว่าเขาใช้สมมุติว่าเขามาบีบเราโดยใช้ภาษีเนี่ยก็รัฐบาลก็ต้องตัดสินใจไงว่าจะเอายังไงซึ่งอันนี้มันคือเป็นท่าทีที่จะต้องมาตัดสินใจนะเพราะว่าตกลงท้ายที่สุดจะเอาไงผมว่าประเด็นมันอยู่ว่าไทยจะเอายังไงถ้าเขาทำไม่ได้อยู่ที่ว่าสหรัฐจะใช้ไม่ใช้แล้วก็มาเรื่องที่ผมเป็นห่วงนี่ก็คือว่าเรื่องเงื่อนไขที่เราไปบอกผู้นำสหรัฐรวมทั้งไปอธิบายสหรัฐรวมทั้งชาวโลกนะเพราะมันเป็นข่าวแล้วก็คือว่าก่อนที่เราบอกว่าก่อนที่เราจะยอมเจรจาต่อไปเนี่ยกัมพูชาต้องมีหนังสือเป็นทางการมาขอโทษยอมรับผิดว่าวางระเบิดซึ่งในแง่หนึ่งเนี่ยมันก็เราก็อยากให้มันอย่างนั้นนะแต่ว่าในนักการทูตนักการต่างประเทศทุกคนเนี่ยรู้ดีว่าเรื่องการขอโทษเนี่ยมันแทบไม่เคยมีในโลกนะมันที่ประเทศที่เป็นเอกราชเนี่ยอยู่ดีๆใครจะมาขอโทษอีกประเทศหนึ่งเพราะว่านี่มันเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องหลายอย่างนะรวมทั้งกัมพูชาเนี่ยถ้าเขามายอมรับผิดเนี่ยไอ้สิ่งที่เขาทำมาคือโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคือเราก็ต้องถามว่าแล้วกัมพูชาเขาจะยอมมาขอโทษเขาจะยอมมารับผิดเหรอมันคืออันเนี้ยเรากำลังเสนอเงื่อนไขที่มันยากที่จะเป็นไปได้จริง
นะที่เขาจะยอมมาขอโทษทีนี้มันแปลว่าอะไรถ้าเราเสนอเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยในแง่ชาวโลกเนี่ยที่เขามองอยู่เนี่ยมันก็แปลว่าเราไม่ได้ต้องการมีการเจรจานี่คือแมสเสจที่เรากำลังจะส่งออกไป เพราะว่าคุณกำลังเสนอเงื่อนไขที่มันเป็นไปไม่ได้จริงเมื่อคุณเสนอเงื่อนไขเป็นไม่ได้จริงมันก็แปลว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการเจรจาถ้ารัฐบาลตัดสินใจอย่างนั้นก็อธิบายมาก็บอกประชาชนคนไทยบอกชาวโลกว่าเราไม่ได้ต้องการเจรจาแต่ไอ้เงื่อนไขนี้คุณไปตั้งอย่างเงี้ยว่าเขาไม่ต้องการขอโทษเขาต้องขอโทษก่อนและถ้าเขาไม่ขอโทษเราก็จะไม่เจรจาแล้วคิดว่ากัมพูชาเขาจะยอมขอโทษเหรอเขาจะยอมรับผิดเหรอในขณะเดียวกันถ้าในที่สุดแล้วเราถูกบีบในที่สุดนะถ้าเราถูกบีบแล้วเรายังต้องเจรจาต่อเนี่ยแล้วเราไปตั้งเงื่อนไขว่าเขาต้องอย่างนั้นแล้วต้องทำอย่างนี้แล้วถ้าเขาไม่ยอมขอโทษแล้วเราต้องเจรจาต่อเนี่ยใครเสียน่าคิดนะคุณผู้ชมผมคิดว่าคือประเด็นเนี้ยผมเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะไปชี้แจงให้ชาวโลกเอาข้อมูลข้อเท็จจริงให้เข้าใจว่ากัมพูชาเนี่ยมาวางระเบิดเราเอาหลักฐานเชิงประจักษ์พิสูจน์ไปแต่ไม่ได้ไปตั้งเงื่อนไขว่าเขาต้องมาขอโทษอันนี้มันก็อาจจะได้กระแสในภายในประเทศนะแต่มันกำลังในท้ายที่สุดเนี่ยมันจะส่งสัญญาณที่ชาวโลกไม่เข้าใจแม้แต่ประชาชนคนไทยก็จะไม่เข้าใจเพราะว่าคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ครับเพราะต้องจบทางทีวีแล้วนะครับไปที่เทเลวิชั่นใน YouTube และ Facebook ถกไม่เถียง Facebook C7 HD ครับสำหรับทีวีลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์นะครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับมาต่อครับเราก็ไม่อยากมากันถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับท่านรัฐชาลีจันทร์นะครับเป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศนะครับแล้วก็อาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งนะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะท่านอาจารย์ยังเป็นที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่นะครับนะฮะวันนี้มาพูดคุยกันคุณผู้ชมครับอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยนะฮะผมถามงี้นะครับว่าคุณคิดว่าทรัมป์ก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แยกเรื่องการค้าออกจากปัญหาชายแดนได้จริงหรือไม่ท่านคิดว่าได้กับไม่ได้ไม่แน่ใจท่านก็โหวตกันเข้ามานะครับเพราะอยากจะทราบเหลือเกินว่าคุณผู้ชมคิดอย่างไรนะฮะท่านอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านรัฐนะฮะเคยมาในรายการก่อนหน้านี้ในช่วงที่ท่านยังเป็นผู้ช่วยอยู่นะครับแล้วก็ได้มาพูดถึงเรื่องของประเด็นของไทยกัมพูชาอยู่เหมือนกันนะฮะก็ท่านก็ออกมาแล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้ในวันนั้นท่านพูดว่าอะไรยังไงบ้างนะครับมาถึงวันนี้สถานการณ์นะมันก็มีการพัฒนากันไปค่อนข้างเยอะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ส่วนอาจารย์วันวิชิตก็บอกว่านี่แหละเป็นคนที่อยู่ในรัฐบาลนี่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยอาจจะไม่กล้าพูดอะไรที่มันไปกระทบกระทั่งกับรัฐบาลก็ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวชี้แจงเลยไม่มีหน้าที่มาอุ้มมาแบกรัฐบาลนะด่าไปเลยครับถ้าไม่ปราบสแกมเมอร์ประจานด้วยนะต้องช่วยกันนะฮะบอกว่าเฮ้ยผมก็แค่เรื่องกระทรวงผมเข้ามามีหน้าที่ปกป้องหรือให้ข้อมูลกองทัพในทางที่สื่อสารที่ได้ว่ากองทัพไม่มีบทบาทแต่ว่าคนจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยเราต้องช่วยกันเพราะเราต้องการยูนิตี้เราต้องการความเป็นเอกภาพของผู้คนในชาติผมไม่มีหน้าที่มาปกป้องถ้ารัฐบาลนายกรัฐมนตรีสร้างความเสียหายหรือว่าแบกอะไรทุนเทาอะไรก็เป็นเรื่องที่คนจะต้องมาวิสัชนาว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นยังไงสนับสนุนครับให้แก้ไขตามที่ประชาชนนำเสนอนะฮะผมก็ยังบอกว่าถ้าจะปิดล้อมกัมพูชาให้จงหนักเนี่ยตัดเน็ตตัดไฟฟ้าอะไรต่างๆแม้กระทั่งพวกเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยเอาหลักฐานมาเลยฮะมาช่วยการซัดไอ้บริษัทไหนสมคบนะสมคบคิดกันอย่างเงี้ยนะไม่เกี่ยวผมก็บอกว่าเฮ้ยรัฐบาลคือในชีวิตผมเนี่ยก็ยังไงก็ต้องกลับไปเป็นอาจารย์สอนหนังสือเหมือนเดิมนะครับไม่มีหน้าที่เพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้คือผมคิดว่าการที่เข้ามาช่วยผมคิดว่าเรื่องการแก้ปัญหาไทยกัมพูชาผมต้องบอกว่าศัตรูของร่วมของชาติเนี่ยสำคัญที่สุดไม่ได้โหยหาสงครามนะฮะไม่ได้โหยหาด้วยว่าจะต้องมาเกิดการปะทะแต่เราเห็นว่าระบอบการปกครองของประเทศฝั่งทางนู้นเนี่ยมันเป็นภัยต่อภูมิภาคนะแล้วก็อะไรเสี่ยมให้เกิดเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังจริงๆคนไทยคนเขมรเนี่ยด้วยความวัฒนธรรมที่มันข้ามกันไปข้ามกันมาโดยพื้นฐานไม่ได้มีความชิงชังอะไรกันเลยเราให้ความเคารพเรื่องวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่างโดยทางอีสานใต้ทางอะไรต่างๆคุณก็เห็นใช่ไหมจู่ๆเนี่ยเราถูกเอาไปเป็นอะไรลัทธิโหยหาศัตรูใช่ไหมนึกอะไรไม่ออกก็ใส่ร้ายเพื่อให้ได้คะแนนนิยมแล้วมันอย่างนี้เป็นอย่างนี้มา10 ปีผมคิดว่าถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ยนะฮะให้ทหารทำหน้าที่ปกป้องผมสงสารทหารนะเสียขา
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยดีแต่พูดแล้วทำอะไรก็ช่วยหาแสงทางออกด้วยไม่ใช่ด่าอย่างเดียว ถ้าเก่งกันนะเป็นศาสดากันต้องช่วยกันนะฮะแล้วผมก็จะรับฟังจะไปยุ่ยเสนอถ้ารบเนี่ยมันต้องมีโอเคจะพร้อมไหมแต่มันก็ต้องมีความชอบธรรมนะฮะไม่ใช่ยิงเขาก่อนแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าการรบแบบเบ็ดเสร็จจบทีเดียวเนี่ยคิดแบบง่ายๆถ้าเรามีแบบพลังอำนาจแห่งชาติ มีชาติมหาอำนาจสนับสนุนมีความพร้อมทำไปแล้วไม่มีผลกระทบทางเศรษฐกิจผู้คนในชายแดนอิ่มท้อง3 มื้อทำไปเลยครับแต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยบนโลกของความเป็นจริงใช่ในโลกความเป็นจริงในจักรวาลเรายังมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับที่ต้องมีตัวแอคเตอร์ตัวละเล่นตัวละครต่างๆที่เขามาเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันด้วยนะครับคราวนี้ประเด็นที่เราพูดคุยกันอยู่คุณผู้ชมครับคือเนื่องจากว่ามันเป็นพัฒนาการของสิ่งที่เกิดขึ้นคือระเบิดล่าสุดที่ทหารไทยสูญเสียขารายที่ 7จากตรงนั้นแหละครับท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ถูกต้องไหมครับพอลงพื้นที่เสร็จปุ๊บก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อแข็งกร้าวชัดเจนว่าเขาไม่จำเป็นต้องรายงานใครใดทั้งสิ้นอธิปไตยของไทยตอนนั้นก็ได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเพราะว่าแสดงความชัดเจนความแข็งกร้าวว่าเราจะปกป้องเราจะสู้แล้วไม่มีสันติภาพแล้วระงับตอนแรกก็บอกอะไรนะระงับสันติภาพปฏิญาณสันติภาพมันจบแล้วชั่วคราวสันติภาพมันจบแล้วแล้วมันนึกออกไหมฮะแล้วเราก็เข้าใจนี่คือสิ่งที่เราลุยแล้วเพราะว่าเราต้องลุยกัมพูชาแล้วก็ผมเข้าใจว่าน่าจะต้องฟ้องอย่างชัดเจนใช่ไหมฮะว่าตรงเนี้ยมันทำแบบนี้เพราะฉะนั้นที่เซ็นกันมาเนี่ยที่มาเลเซียระงับชั่วคราวแล้วเดี๋ยวเราลุยกันลุยในนัดที่นี้ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็ไปถล่มเขานะฮะแต่หมายถึงว่าลุยอย่างชอบทำเพราะอันเนี้ยมันไม่ชอบเขาว่าทำเราเขาละเมิดแล้วถูกต้องไหมฮะผมเข้าใจว่านั่นเป็นฟีลลิ่งประมาณนั้นแต่พอหลังจากนั้นมันก็จะมีข่าวมาบอกว่าโอเคระงับการเจรจาเรื่องของการค้าต่างตอบแทนระหว่างสหรัฐอเมริกาจนกว่าจะกลับมาเจรจาก็ต่อเมื่อฝ่ายไทยให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติตามแถลงการร่วมระหว่างไทยกับกัมพูชามันทำให้ผมสับสนทุกคนก็สับสนแล้วว่าตกลงคือแสดงว่าผมก็มองคิดไปต่อเลยนะอาจารย์กับท่านรัฐว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังใช้เรื่องของภาษีเนี่ยมากดดันเราแล้วกลายเป็นว่าฝ่ายเราจะต้องไปปฏิบัติตามปฏิญญาทั้งที่คนที่ละเมิดก่อนคนแรกคือกัมพูชาแล้วทำไมเราต้องโดนผมเอาคำแถลงของคุณนิกรเดชพลางกูลนะฮะอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศท่านเป็นคนแถลงผมก็เลยรับตรงนี้มาแล้วฟังสรุปแสดงว่าเขากำลังเอาภาษีมากดดันเรานี่หลังจากนั้นไม่นานนี่คือไทม์ไลน์หลังจากนั้นไม่นานคุณอนุทินชาญวิริกูลเองใช่ไหมเป็นคนพูดว่าโทรคุยกับท่านอันไวอิบราฮิมแล้วยืนยันว่าท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้เอาเรื่องของภาษีมาปนกับสันติภาพมาบีบผมก็บอกแล้วข้อเท็จจริงคืออะไรพอไปฟังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บน Air Force One ให้สัมภาษณ์กับสื่อก็บอกว่าผมใช้ภาษีในการกดดัน2ประเทศให้มาคุยกันผมมองอย่างนี้นะผมก็ยิ่งสับสนอยู่แล้วตกลงคือประเทศไทยคือเราอยู่ตรงไหนเราโดนบีบเราโดนเล่นเราโดนแบบผมก็สับสนผมก็ตอนทุกวันนี้ก็ยังเฟ้นหาคำตอบแต่ผมเชื่อว่าถ้าคนที่เปลี่ยนใจง่ายอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะถ้ามาดูทรงการให้สัมภาษณ์ในเบื้องต้นเนี่ยก็คงคิดว่าเขาคงจะเอาตรงประเด็นตรงนี้มาบีบแต่อันนี้นายกรัฐมนตรีของเรากับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ยืนการว่าแยกนะครับแต่ถ้ายังมีเรื่องประเด็นตรงนี้มาบีบเนี่ยผมคิดว่าทรัมป์เอาเรื่องของการเมืองตัวเองว่าทรงตัวเองต้องไม่เสียนะเพื่อนำไปสู่การได้รางวัลอะไรโนเบลเนี่ยว่าเฮ้ยเขาสามารถยุติสงครามได้ก็เขาก็ต้องรักษารูปทรงแบบนั้นหรือเปล่าอันนั้นประเด็นที่ก็ตั้งข้อสังเกตหรือ2การมีทรัมป์หรือมีสักขีพยานตรงนี้ก็คือการจำกัดการเดินเกมของกัมพูชาไม่ให้ได้เปรียบเราไปมากกว่านี้เพราะว่าแน่นอนเป้าหมายสูงสุดของเขา end state ของเขาคือการไปศาลโลกการมีทรัมป์อยู่คือการที่สามารถปรามหรือควบคุมบรรยากาศถ้าเขาไปศาลโลกได้เนี่ยผมว่าไทยแตกหักไม่มีไอ้เรื่องปฏิญญาที่ทรัมป์มาเป็นสักขีพยานจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าทะลุมิติทะลุจอตรงนั้นไปได้ผมมองงี้นะครับท่านรัฐมองยังไงเอ็นเกมของกัมพูชาคือเขาต้องการอะไรกันนะก็
ไปศาลโลกอย่างที่อาจารย์วันวิชิตวิเคราะห์มาครับสุดท้ายเขา เขาต้องการไปอยู่แล้วตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วแต่ว่าเพราะว่าคราวที่แล้วที่เขาเอาเข้าเรื่องเข้าสหประชาชาติเขาก็หวังว่าคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเนี่ยจะมีมติข้อแนะนำว่าให้ไปศาลโลกแต่ว่าเพราะว่าทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยเขาสามารถมีมติข้อแนะนำอย่างนี้ได้คือเวลาไกลเกลี่ยเพื่อยุติสงครามหรือความขัดแย้งเนี่ยมันก็จะมีมาตรการ1 2 3 4อะไรก็ว่ากันไปนะซึ่งในนั้นเนี่ยมันมีให้ไปขึ้นศาลโลกได้ซึ่งอันนี้เราไม่อยากไปนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะกลัวแพ้หรืออะไรนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันอยู่นอกเหนือเอาอธิปไตยของเราเนี่ยไปอยู่นอกเหนือการควบคุมซึ่งที่มันให้มันเสี่ยงโดยไม่จำเป็นเพราะนั้นเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปศาลโลกเราก็ถือว่ามันก็ควรจะเจรจาในกรอบทวิภาคีอย่างที่ผ่านมาเนี่ยดีกว่านะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกัมพูชาเขาต้องการทำอย่างนั้นเพราะว่าเขาคิดว่าเขามีโอกาสที่จะชนะมากกว่าซึ่งมันก็เป็นเรื่องชาตินิยมเรื่องอะไรคะแนนเขาก็ต้องการคะแนนในประเทศเขาเช่นเดียวกันที่เขาซ้ำสิ่งเหล่านี้ถูกไหมครับนอกเหนือไปจากเรื่องเบี่ยงเบนสแกมเมอร์แล้วเนี่ยก็ได้ทั้งสองอย่างคือเบี่ยงเบนสแกมเมอร์ด้วยในขณะเดียวกันก็ได้คะแนนความนิยมในประเทศด้วยอันนี้ก็เป็นเอ็นเกมของทางกัมพูชาอันนี้เนี่ยเมื่อเกมเขาเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่เราฝ่ายไทยว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตก็พยายามจะแก้เกมด้วยการให้หนึ่งเราก็สกัดกั้นไม่ให้เขาไปศาลโลกได้นะครับแล้วก็ไปอธิบายในสหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงก็เห็นด้วยกับเราว่าให้กลับมาแก้ในกรอบทวิภาคีตามเดิมผ่านทางอาเซียนซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นชัยชนะของเราเพราะว่ากัมพูชาเขาไม่ได้สิ่งที่ต้องการในขณะเดียวกันก็เราก็ร่วมมือกับประชาคมโลกในการปิดล้อมกัมพูชาในการปราบสแกมเมอร์นะคืออย่าลืมว่าไอ้เรื่องปัญหาชายแดนเนี่ยอย่างที่บอกไปที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันมันเกิดขึ้นเมื่อฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขามีปัญหาการเมืองภายในเขาก็เอาเรื่องนี้มาเล่นถ้าเขาไม่มีปัญหาการเมืองภายในเขาก็ไม่เอาไอ้เรื่องปัญหาเขตแดนกับเรามาเล่นนะแต่เขาก็มีปัญหากับประเทศอื่นด้วยนะรอบบ้านกับลาวกับเวียดนามเขาก็มีนะก็ลบกันก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีกับไทยคนเดียวนะที่ผ่านมาทีนี้เมื่ออันนี้เนี่ยเรารู้ว่าปัญหาแท้จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเขตแดนทันทีเดียวแต่มันอยู่ที่ปัญหาการเมืองภายในส่วนหนึ่งของเขาที่เขามาทำให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยแล้วเราจะรับมือสิ่งเหล่านี้อย่างไรนะคือก็อันนี้ก็เป็นความท้าทายซึ่งผมไม่ได้ว่ามันง่ายมันก็ยากนะครับแต่ว่าอันนี้คือแนวทางที่เราทำมาในอดีตนะก็คือว่าเราพยายามแก้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์กับเราสกัดกั้นไม่ให้เขาเอาเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปศาลโลกได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางซึ่งผมคิดว่าเราก็ยังควรดำเนินตรงนี้อยู่เพราะว่าถ้าเราไม่ดำเนินการตรงนี้นะหนึ่งเรื่องสแกมเมอร์ก็จะไม่ได้ปราบ2เรื่องความสุ่มเสี่ยงที่เราจะถูกลากไปศาลโลกเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับมันก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าเพราะเลือกตั้งมันใกล้มาถึงหรือเปล่านะครับผู้นำไทยก็เลยออกมาก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของชาตินิยมถูกต้องไหมครับเรื่องของแบบว่าโอ้โหชัดเจนว่าเราจะไม่เอาแล้วไม่มีสันติภาพอีกต่อไปเป็นการปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาแล้วก็คล้ายกับนะฮะผมไม่มั่นใจว่าท้าทายสหรัฐอเมริกาด้วยหรือเปล่าบอกว่าก็ไปหาตลาดใหม่สิไม่ต้องสนใจอเมริกาถูกต้องไหมครับอันนี้คือก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้นะครับอันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าถูกมองว่าเพราะว่าจะใกล้เลือกตั้งด้วยหรือเปล่าคือถ้าวิเคราะห์ไงถ้าพูดถึงการเมืองถ้าวิเคราะห์การพูดเรื่องกระแสชาตินิยมมาได้แต่ว่าผมไม่เชื่อว่าจะมีผลต่อนำไปสู่ให้ได้คะแนนบวกในการเลือกตั้งสำหรับผมนะครับเพราะว่าประชาชนจะต้องถามต่อว่าความคืบหน้าคืออะไรที่มีเป็นรูปธรรมอันนี้แบบแฟร์เลยนะว่าถ้าจะเอากระแสชาตินิยมเนี่ยผลงานรูปธรรมต้องมีเช่นน้องจานหนองย่าแก้วกลับมาเป็นของคนไทยในความอย่างสมบูรณ์เลยนะว่าไม่มีการลุกล้ำอะไรแล้วนะไอเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเอาไปอธิบายโฆษณาได้แต่ถ้าเพียงวาทกรรมอย่างเดียวมันช่วงสั้นๆแล้วก็ถูกข้อคารหาตามมา1 2 3 4ถ้ารีบยุบสภาเฮ้ยเพราะเรื่องกระแสชาตินิยมมันไม่เพียงพอที่จะให้คนเชื่อ
นึกออกไหมครับต้องตรงไปตรงมาต้องมีการขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมมากกว่านี้ใช่ไหมฮะการจัดการบริหารพื้นที่ชายแดนอย่างเป็นรูปธรรมว่าเราคงความได้เปรียบเราเดินหน้าเราบีบกดดันเขาได้และขณะเดียวกันรัฐบาลนี้มีโจทย์ท้าทายเรื่องการปราบปรามจัดการสแกมเมอร์เนี่ยอายัดทรัพย์เลยนะไอ้ทุนอะไรต่างๆเฉินจื้อหรือเครือข่ายที่เขาเชื่อว่ามาฝากเงินฟอกเงินในประเทศไทยเนี่ยถ้าทำแบบอย่างต่อเนื่องเป็นรายวันเนี่ยถ้าทำตรงนี้ได้จะเป็นคะแนนบวกมากกว่าจะได้เป็นคะแนนบวกมากกว่าเพราะนี่คือท่อน้ำเลี้ยงขนาดใหญ่ของกัมพูชานะส่วนการวางรั้วกำแพงอันนั้นก็เป็นการแสดงออกทางเชิงสัญลักษณ์ล้อมมากล้อมน้อยก็เป็นการป้องกันเรื่องอาชญากรรมตรงชายแดนมันก็มีชุดกันแบบมันก็ได้แค่คะแนนระดับหนึ่งแต่สแกมเมอร์นี่สำคัญนะสิ่งสำคัญต่อมาเนี่ยก็จะต้องโดนโจทย์อยู่เฮ้ยนักการเมืองคนนั้นนักการเมืองคนนี้ผูกพันเนี่ยอย่าให้คนเขาคิดไปเองนะเชื่อให้ดูนะเอาเลยถ้าบอกเชื่อได้ลายหนึ่งเนี่ยจัดการออกมาได้เนี่ยผมก็ถือว่าได้ก้าวข้ามความรู้สึกที่คนสบประมาทไปเยอะแล้วแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยแล้วเพียงแค่กระแสชาตินิยมแบบอย่างเงี้ยมันลำบากนะครับเพราะคนก็ยังมาคือไม่เชื่อมั่นแต่คนก็โอเคคนชอบในวัฒกรรมนี้ก็มีส่วนหนึ่งอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าจะโดยคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาติดตามการเมืองอย่างต่อเนื่องคุณอย่าลืมนะปัญหาทางกัมพูชามันกี่เดือนมาแล้วแล้วถ้ายังลากไป3เลือกตั้งเนี่ยมันควบคู่มันจะกลายเป็นแล้วว่าแคมเปญของทุกพรรคการเมืองแนวคิดแก้ปัญหาไทยกัมพูชาเอาอย่างไงคือถ้าไม่สอดรับแนวคิดกระแสชาตินิยมมาด้วยนะคนไม่น้อยก็เฮ้ยพรรคนี้ดูมีแนวโน้มไม่เอาไม่เลือกมันก็เป็นเรื่องประเด็นที่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งมันก็คือต้องแก้ปัญหาให้เห็นรูปในความคืบหน้าการเลือกตั้งหรือการบรรยากาศการหาเสียงเนี่ยมันจะไม่เครียดสำหรับทุกพรรคการเมืองผมเข้าใจว่าอันนี้คือตีความไปเองนะคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วจะถามทั้งสองท่านเป็นไปได้ไหมฮะว่าท่านอนุทินก็บอกเอางี้สันติภาพไม่มีแล้วเพราะคอละเมิดถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นจะตอบโต้อย่างเป็นธรรมตอบโต้อย่างสาสมกับการที่เราโดนกระทำเอางี้ดีกว่านะครับอันนั้นก็ขาหนึ่งก็เดินไปส่วนขาเจรจาเขายังเข้าใจว่าก็เจรจากันต่อไปคือการคู่ขนานเนี่ยผมว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ถูกต้องไหมครับใช่อันนั้นคือเราตั้งใจอยากจะทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้นแต่สุดท้ายปฏิเสธไม่ได้ใช่หรือไม่ว่าทางสหรัฐเองเอา2เรื่องนี้มาผูกกันไงเราอาจจะตั้งใจอย่างนั้นไงว่าเราทำสองเรื่องแยกใช่ไหมท่านทูตว่า2เรื่องแยกเราทำเรื่องสันติภาพที่กัมพูชาแบบนี้เราจะไม่คุยต่อเราจะระงับปฏิญญาถูกต้องไหมฮะหนึ่งขาเดินไปแต่อีกขาหนึ่งทางด้านกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์คุณก็ไปเจรจาต่อเรื่องของภาษีทรัมป์นั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจแต่สุดท้ายคนที่เขากำหนดเกมมันคือสหรัฐอเมริกาเข้าใจแต่เราก็มีสิทธิ์โอกาสกำหนดเราไม่ใช่เป็นเบี้ยรองบ่อนนะคุณเราก็ต้องทำไม่ใช่กินน้ำใต้ศอกตลอดเวลาคือคุณก็รู้อเมริการู้สถาปนาความสัมพันธ์กว่า200 ปีเนี่ยถ้าเขารู้จักเราดีว่าเราเป็นเพื่อนกันจริงๆในชาติแรกในเอเชียมีไม่กี่เรื่องที่คนไทยยอมรับไม่ได้ทำไมเรากำหนดเกมว่าเฮ้ยกัมพูชาจะต้องมาขอโทษก่อนแม้ว่าถ้าเขาขอโทษเนี่ยเขาจะกับยอมรับว่าเขาวางระเบิดแต่อย่าลืมนะในโลกนี้การขอโทษมันมีการปรับเบิร์ดดิ้งจำได้ไหมพวกนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเวลาไปเยือนเกาหลีใต้ใช้คำอะไร deep regret นะเสียใจอย่างสุดซึ้งอ่ะจะยอมรับไม่ยอมรับนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมี react ในเชิงบุกเชิงรุกอะไรบ้างนะอันนี้ผมว่าทุกรัฐบาลนะไม่จำเป็นรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยรัฐบาลในอนาคตจะเป็นใครก็ตามถ้าเกิดกรณีอย่างเงี้ยคุณจะไม่เรียกร้องรีเควสอะไรเลยเหรอให้กับไอ้คู่กรณีนะทหารต้องเจ็บฟรีขาขาดฟรีตายฟรีผมรู้สึกว่าผมไม่ได้แบบคลั่งชาติจนนั่นอะไรนะแต่ว่าหน้ามือตามหัวแต่ผมว่ามันเป็นบทสรุปอย่างนี้จบมาอย่างนี้โดยที่ว่าคนที่เขาอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาผิดหวังผมรับไม่ได้ท่านทูตมองประเด็นนี้คืออย่างเดียวกันอย่างที่ผมบอก2ขาต้องเดินไปอย่างนี้ใช่หรือไม่ขาหนึ่งก็เดินเรื่องของสันติภาพแต่ขาหนึ่งเจรจาการค้าคุณก็ต้องเจรจากันไปแต่สุดท้ายคนที่กำหนดคือโดนัลด์ทรัมป์กำหนดว่าเอา2เรื่องนี้มาผูกกันเราแยกกันไม่ได้คือเพราะเห็นด้วยว่ามันก็แยกกันก็ต้องดำเนินการไปเจรจาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะมันก็ทั้งการค้าทั้งเรื่องสันติภาพก็ควรดำเนินการไปแต่เพียงแต่ผมไม่ค่อยแน่ใจตอนนี้ว่าตกลงรัฐบาล
จะเอายังไงแน่ เพราะว่า โอเค ที่บอกมาเนี่ยมันก็ถ้าเจรจาไปเนี่ยผมในฐานะนักการทูตผมก็เห็นด้วยนะแต่ว่าผมก็เนี่ยดูตามที่อะไรนะปฏิกิริยาในอินเทอร์เน็ตในเนี่ยนะก็ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้เนี่ยก็คงไม่มีใครสนใจอยากจะเจรจาถ้าบอกเจรจาก็หาว่าอะไรไม่รู้เรื่องอะไรอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะก็เหมือนกับสังคมน่ะต้องการสงครามต้องการสู้รบให้มันจบกันไปตอนนี้คิดอย่างนี้นะแต่ว่าผมเนี่ยผมก็พูดได้นะเอาเลยลบกันเลยลบกันให้ตายก็ไปข้างนึงไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วเอาเลยลุยกันไปเลย ผมก็พูดได้นะแต่ว่าผมถือว่าเราก็มีวิชาชีพเราก็ต้องเคารพในตัวเองเราก็ต้องอะไรที่เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติจริงเราก็ต้องพูดไปตามนั้นมีความซื่อสัตย์กับตัวเองซึ่งผมไม่เห็นด้วยว่าผมก็เรียนตามศาสตร์ใครจะด่าผมว่าขี่ขลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ผมเห็นว่าการสู้รบน่ะจริงๆมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนจริงและมันจะทำให้ประเทศชาติเราเสียหายยิ่งกว่านะคือแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราไม่ต้องปกป้องอธิปไตยนะอันไหนที่มันเป็นสิทธิ์ของเราก็ทำไปนะไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องรายงานใครเราก็ลุยไปเลยอันนั้นน่ะแต่ถ้าคิดว่าจะแก้ปัญหาทั้งหมดนี้ได้ด้วยการใช้กำลังอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าตามที่ผมเห็นมานะครับตามผมอาจจะไม่ได้เก่งกล้าเท่ากับคนในโซเชียลทั้งหลายแต่ถ้าคิดว่ามันถ้าพร้อมอย่างที่อาจารย์คิดว่านะว่าถ้าเราเป็นอิสราเอลถ้าเราเป็นจีนถ้าเราเป็นมหาอำนาจถ้าเรามีกำลังพร้อมทางทหารทางเศรษฐกิจที่เราจะทำได้ใครคิดว่ามันแก้ไขได้ก็ทำไปแต่ว่าผมก็ขอยืนยันว่าในความคิดของผมเนี่ยผมเห็นว่ามันไม่ใช่เราน่าจะมีทางเลือกที่ดีกว่านั้นนะแต่ตอนนี้ผมพูดว่าเราควรจะเจรจาให้ได้รวมทั้งแน่นอนการชดใช้ค่าเสียหายหรืออะไรเราก็ว่ากันไปมันก็เจรจาได้นะแต่ว่าพูดอย่างนี้ก็โดนทัวร์ลงอีกว่าขี่ขลาดตาขาวไม่ทำอะไรไม่ได้จริงไปพูดทำไมตอนนี้ก็ทุกคนก็อยากจะลบกันอย่างเดียวแต่ว่าผมคิดว่าคนมันก็ต้องคือผมก็ไม่ได้ที่ขี้ขาขนาดนั้นเพราะว่าผมก็ไม่ได้ยอมพูดตามกระแสเอาใจกระแสคนก็ได้นะแต่ว่าผมคิดว่าผมคงไม่ทำโอเคท่านสองท่านครับรวมถึงคุณผู้ชมนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดเลยใช่ไหมครับโบคุณโบโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดหลักฐานคลิปจากโทรศัพท์มือถือทหารเขมรเนาะทหารเขมรถ่ายเองเก็บกู้ทุ่นระเบิดชนิดสังหารบุคคล 72B แล้วเคลื่อนย้ายไปวางต่ออีกที่หนึ่งไม่ใช่การเก็บกู้เพื่อมนุษยธรรมคือเหมือนเก็บมาแล้วย้ายไปอีกที่หนึ่งแล้วไปฝังอีกที่หนึ่งในการแถลงข่าวที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลวันนี้เองนะครับท่านพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมก็เปิดหลักฐานเป็นคลิปจากโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชาที่ตรวจยึดได้หลังการปะทะกันโดยผลพิสูจน์ยืนยันว่าเป็นภาพจริงไม่ใช่ AI นะครับภาพในคลิปแสดงให้เห็นทหารกัมพูชากำลังเก็บกู้ทุ่นระเบิดชนิดสังหารบุคคล 72B แล้วเคลื่อนย้ายไปวางในจุดใหม่ซึ่งไม่ใช่การเก็บกู้เพื่อมนุษยธรรมท่านสุรสันต์ยังบอกถึงเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจนขาขาด6 นายในวันที่10 พฤศจิกายนรวมถึงเหตุลักษณะเดียวกันตั้งแต่16 กรกฎาคมทั้งหมดเกิดขึ้นในเขตอธิปไตยไทยแม้ก่อนหน้านี้หน่วยงานต่างๆจะกวาดล้างทุ่นระเบิดแล้วก็ตามทำให้เกิดข้อสงสัยว่าการวางทุ่นระเบิดใหม่อย่างต่อเนื่องอันเนี้ยมีการวางนะครับท่านสุรสันต์ยังพูดเพิ่มเติมบอกว่าทีมสำรวจพบจุดระเบิดกว้างประมาณ55 เซนติเมตรและรอบพื้นก็ยังพบทุ่นระเบิดพร้อมใช้อีก3 ลูกวางเป็นกลุ่มในลักษณะที่มุ่งหวังต่อชีวิตไม่ใช่แค่การสร้างความบาดเจ็บนะครับแต่มุ่งหวังชีวิตเลยนะครับระหว่างการแถลงนะครับท่านพลเรือตรีสุรสันต์ก็ได้เปิดคลิปดังกล่าวต่อสื่อมวลชนพร้อมย้ำว่ากัมพูชาไม่ได้เก็บกู้เพื่อช่วยเหลือใครแต่เก็บเพื่อนำไปวางต่อซึ่งเข้าข่ายการนำทุ่นระเบิดมาใช้ในการปฏิบัติการทางทหารอันเป็นการกระทำต้องห้ามตามอนุสัญญาออตตาวาที่กัมพูชาเป็นภาคีด้วยนะครับและก็ละเมิดปฏิญญาที่เซ็นด้วยใช่นะอันนี้ฮะคุณผู้ชมนี่ชัดเจนแถลงวันนี้ใช่ไหมครับเพิ่งแถลงนะฮะคุณผู้ชมผมเสริมคุณทินแล้วก็ท่านทูตครับอย่างนี้เชิญครับเพราะว่าในมาตรการเชิงรุกเนี่ยถ้าจะใช้เวทีทางการทูตหรือเวทีการที่ประชุม
นานาชาติให้เหมาะสมเนี่ยเราต้องใช้คือบางทีตัวนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยท่านจะต้องรีวิวเหตุการณ์ทั้งหมดเพราะบางคนก็ไม่รู้เรื่องนะครับหรือเหตุการณ์ใหม่จะต้องพูดชี้แจงเองแถลงให้ถี่ขึ้นคือบอกว่าจะเจรจาไปทำไมเจรจากี่รอบตกลงแล้วก็ไม่เคยทำตามอย่างเงี้ยเนี่ยคือต้องล็อกคอตบประเด็นนะครับบางทีผมคิดว่าท่านผู้ชมที่คอมเมนต์มาหรือเราอยู่ในภาวะที่ต้องเรียนรู้เรื่องความอดทนไปด้วยกันนะครับเพราะว่าเราพยายามจะแน่นอนเราไม่ต้องมาปั่นในแบบกัมพูชาเนี่ยเราเสพเฟกนิวแล้วมันก็เครียดนะฮะเครียดกันทั้งนั้นนะครับว่าเรื่องปัญหาไทยกัมพูชามันเมื่อไหร่จะจบสักทีชีวิตการดำรงอยู่จะได้ปกติแต่ว่ากลยุทธ์แท็กติกต่างๆเรามีข้อเท็จจริงเรามีข้อมูลเรามีประจักษ์พยานหลักฐานมีคลิปต่างๆนานาเนี่ยนะวันนี้ก็เป็นสารตั้งต้นที่เห็นว่าทำงานกันเป็นทีมแต่ว่าในทางการเมืองก็ต้องออกแอคชั่นมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับนายกรัฐมนตรีนะฮะคนจะฟังมากกว่าทีมบรรดาโฆษก 7-8 ท่านอย่างแน่นอนถ้าท่านพูดหรือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยนั่งคู่นั่งข้างประกบกันเนี่ยต้องชี้แจงว่าความสงสัยความสับสนของประชาชนเนี่ยเอาล่ะเรื่องมาตรการนะเรื่องการแสวงหาหุ้นส่วนยุทธศาสตร์อะไรต่างเนี่ยที่โพสต์หัวพาดอะไรกันไปกันมาเนี่ยนะครับว่าทางการค้าถ้าสมมติว่าอเมริกาเขาทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยไทยจะแก้เกมตรงนี้ยังไงแล้วเรื่องที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียบอกโอเคยังดำรงอยู่ของการรักษาไว้ซึ่งปฏิญญาดำเนินการทั้ง4ข้อใช่เราระงับแต่เราก็บอกเงื่อนไขอย่างเดียวว่ามันอาจจะดูยากมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีแต่เราก็ต้องมีศักดิ์ศรีใช่ไหมฮะว่าเรื่องขาเรายังไม่ยังพูดนะอย่าลืมนะตอนที่เขมรเผาสถานทูตไทยที่ปนมเปญน่ะเราได้ค่าเสียหายได้รับการขอโทษเขาเคยขอโทษนะฮะแต่รอบนี้คือคุณได้เงินบริจาคเยอะแยะมหาศาลนะฮะไอ้เงินจากไอ้พวกไอ้เนี่ยไอ้ภาคีอนุสัญญาออตตาวาต่างๆเนี่ยชาติต่างๆเนี่ยนะครับปีนี้ก็ได้จากนอร์เวย์เกาหลีใต้มาอีกเนี่ยนะเกาหลีใต้ก็คนเขาก็มาตายเพราะสแกมเมอร์เพราะอะไรอีกเนี่ยมันก็เป็นประจักษ์พยานว่าเงินเขาใช้ผิดวัตถุประสงค์เราก็ต้องอธิบายคือประนามอย่างเดียวใช้เครื่องมือทางเอกสารมันไม่พอต้องยืนแอคชั่นต้องแบบขับเคลื่อนในเชิงลุกตรงนี้ด้วยทุกเวทีที่ให้พื้นที่เราพูดได้ไอ้เงี้ยทั้งสองท่านครับผมเชื่อว่าตัวกัมพูชาเองเขาคงรู้แหละว่าเขาโดนล้อมถูกต้องไหมครับเขาพยายามที่จะดิ้นในหลายๆทางถูกต้องไหมครับแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องเข้าใจว่าเขาคงอาจจะมีความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขายังทำแบบนี้ต่อไปได้หนึ่งในความเชื่อมั่นคืออะไรผู้นำมันเบ็ดเสร็จไงมันมองประเทศเป็นสมบัติส่วนตัวเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้หรือเปล่านี่ผมเรียนเชิญวิเคราะห์กันนะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะเขาคิดว่าเขามีคนแบ็กอยู่ข้างหลังไม่รู้นะคนแบ็กข้างหลังคือใครอาจจะเป็นประเทศมหาอำนาจอันนึงหรือประเทศมหาอำนาจ2ประเทศถูกต้องไหมครับเพราะก่อนหน้านี้เรามีข่าวว่าเดี๋ยวไปทางสหรัฐบ้างเดี๋ยวไปทางจีนบ้างอันนี้พูดไปตรงๆถูกต้องไหมฮะแล้วล่าสุดที่เซ็นปฏิญญาก็คือไปเซ็นพร้อมกับสหรัฐเป็นสักขีพยานแต่ในเวลาเดียวกันประเทศไทยล่าสุดเราก็มีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดที่กระชับมิตรมากยิ่งขึ้นกับจีนล่าสุดตรงนี้มันทำให้สหรัฐอเมริกาไม่พอใจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกับประเทศไทยถ้าวิเคราะห์ทางการเมืองโลกท่านทูตรัฐจะวิเคราะห์ยังไงเพราะจริงๆจีนกับสหรัฐเป็นไม้เบื่อไม้เบากันมาตลอดนี่เป็นที่ประจักษ์เราคงไม่ต้องมานั่งขยายความมากแต่สิ่งหนึ่งนะที่เราเห็นจากคำพูดของทั้งฝ่ายสหรัฐและจีนแล้วก็ประเทศมหาอำนาจรวมทั้งหลายๆประเทศเนี่ยก็คือว่าเขาไม่ต้องการเห็นความขัดแย้งการสู้รบระหว่างไทยกัมพูชาในภูมิภาคนี้อันนั้นคือชัดเจนเขาบอกไม่ต้องเห็นความขัดแย้งซึ่งผมก็เชื่อว่าตามนั้นเพราะมันไม่ได้อยู่ในผลประโยชน์ของประเทศไหนที่จะมีการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มีสงครามเกิดขึ้นในภูมิภาคเนี่ยก็ไม่มีประเทศไหนต้องการเห็นสิ่งนั้นนะแต่คำอย่างที่บอกนะกัมพูชาเขาเป็นประเทศเผด็จการเขาก็สั่งได้หมดทุกอย่างแล้วก็เขาก็นึกจะทำอะไรก็ทำเลยเบ็ดเสร็จที่คนเดียวเขาก็จบได้คนเดียวเขาไม่ได้เป็นสังคมเขาไม่ได้เป็นแบบเรานะซึ่งอันนี้มันก็ทำให้เวลาเขาสั่งอะไรเนี่ยมันก็ชี้เลยซึ่งจริงๆถ้าจะจบเนี่ยก็กัมพูชาเนี่ยเขาก็จบได้นะแต่ว่าเขาจะจบหรือเปล่าก็มันก็ตราบใดที่เขายังอยู่ในอำนาจมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณฮุนเซน
แล้วก็เราก็อย่างที่รู้ว่าสหประชาชาติก็ออกมาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นแหล่งของรายได้มาจากธุรกิจสีเทากว่า 50% ด้วยซ้ำไปของประเทศนะครับอาจารย์คิดไงกับประเด็นที่ผมคิดมันเกี่ยวข้องการเมืองระหว่างประเทศระหว่าง2ประเทศมหาอำนาจผมว่าเกี่ยวมากนะครับผมคิดมองโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาตั้งใจอย่างมากจะมากวาดอาเซียนให้เกลี้ยงกวาดในที่คือแบบมีธงนำเลยนะครับเพราะดูทรงเลยครับว่าเขาเข้ามาในรอบมาเลเซียแล้วกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปยังฟิลิปปินส์ซึ่งจะเป็นประธานอาเซียนชาติใหม่คุณก็รู้ฟิลิปปินส์กับอเมริกาเป็นยังไงกันพันธมิตรกันโคตรจะเหนียวแน่นนะลูกรักชาติหนึ่งเลยด้วยความที่อยู่ภายใต้อาณานิคมหรือวัฒนธรรมอเมริกันสไตล์เนี่ยนะปี 2026 กลับมาที่สิงคโปร์เป็นไงกับอเมริกานะเครื่องบิน F เฟื่องอะไรต่างๆอาวุธดีหนึ่งประเภทหนึ่งสิงคโปร์ได้ก่อนนะครับแล้ว 2028 ถึงค่อยมาประเทศไทยดังนั้น 3 ปีเนี่ยบทบาทผมคิดว่าอเมริกาเขาก็มองเลยว่าการที่เลือกมาโฉบเฉี่ยวเริ่มต้นที่มาเลเซียก่อนนะครับผมก็เรื่องยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่แน่นอนว่าเขาจะต้องบีบจีนให้ได้นะไปต่อให้ได้และส่วนหนึ่งเขาก็ประเมินว่าไอ้เนี่ยการที่อาเซียนอยู่ภายใต้อันเดอร์ของใครคนหนึ่งเนี่ยเขาอเมริกาพอใจในเรื่องการรวมกลุ่มได้แต่ขณะเดียวกันจีนเนี่ยเขาไม่ถนัดเขาชอบในเรื่องแบบทวิภาคีแบบแบ่งแยกแล้วพูดคุยกันแล้วในหลายๆชาติในอาเซียนเนี่ยด้วยจริตเลยต่างๆก็มองว่าจีนเนี่ยนะครับแม้จะใกล้ยุทธศาสตร์ใกล้ในพื้นที่อาเซียนแต่ก็ไม่สามารถครอบงำอาเซียนได้ทั้งหมดแบบเบ็ดเสร็จอเมริกาอ่านเกมตรงนี้ผมว่าเขามองเกมตรงนี้ว่าโอเคนะฮะมันมีเวลาที่เขาสามารถเล่นบทแต่ถ้าสมมติว่าอาเซียนมีผนึกกำลังเหนียวแน่นแล้วเอียงไปทางจีนเนี่ยแรงกดดันจะไม่มาเป็นแบบนี้เขารู้เพราะว่าแต่ละประเทศด้วยระบบการปกครองนี่มันมีหลากหลาย geopolitics วิทยาศาสตร์ในพื้นที่ของเราเนี่ยด้วยกฎบัตรอาเซียนไม่แทรกแซงเรื่องการเมืองแต่ประเด็นตรงนี้มันเป็นการเมืองระหว่างประเทศที่มันเป็นจังหวะที่โอเคแหละที่ผ่านมาประสบการณ์ต่างๆนะครับของอาเซียนหรืออะไรต่างๆมันก็ต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาการยกระดับกันต้องไว้ใจกันให้มากขึ้นแต่โดยพื้นฐานอาเซียนจริงๆเนี่ยมองเรื่องการค้าแต่เรื่องการเมืองเนี่ยเราก็จะอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่แทรกแซงเรื่องของเพื่อนบ้านแต่พอมาพูดหรือมาเกิดความกังวลไม่สบายใจเนี่ยความหวาดระแวงมันเกิดขึ้นแล้วกรณีของไทยกัมพูชาก็เป็นเคสหนึ่งที่สังเกตว่าชาติอื่นเนี่ยยกเว้นมาเลเซียเนี่ยเขาก็จะมีระยะที่อยู่ในความสงบพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะอันนี้เดี๋ยวเรามีภาพพร้อมแล้วใช่ไหมฮะคุณโบอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดกัมพูชาเมื่อเวลาช่วงประมาณสักกี่โมงเนี่ยแต่วันนี้ใช่ไหมฮะคณะผู้สังเกตการอาเซียนประจำประเทศไทยหรือ AOT ได้ลงพื้นที่ไปนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับณจุดประจำการปราสาทโดนตวนเพื่อตรวจสอบเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาลอบวางทุ่นระเบิดใหม่นะก็คือ PMN 2จนทำให้กำลังพลของไทยนายหนึ่งเนี่ยเหยียบเข้าไปอย่างจังนะครับทั้งนี้พันตรีพดุงเดชพ่อค้าช้างเป็นรองผู้บังคับการกองพันฐานราบที่ 12 เปิดเผยว่าขณะลาดตระเวนทหารนายที่ 2 ที่เดินตามมาได้เหยียบทุ่นระเบิดจนเกิดเสียงดังสนั่นแล้วก็มีควันนะครับแต่เคราะห์ดีที่ระเบิดทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพทำให้กำลังพลไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงในวันรุ่งขึ้นนะฮะชุดเก็บกู้ระเบิดวัตถุระเบิดเข้าไปตรวจสอบและพบทุ่นระเบิด PMN 2ทั้งหมด4ทุ่นสิ่งที่น่าตกใจคือมีการตรวจพบว่าบริเวณชนวนของทุ่นระเบิดมีการหยอดกาวเอาไว้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้วางไม่ต้องการให้มีการเก็บกู้เพราะหากพยายามถอดชนวนออกมาใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชมถ้าถอดชนวนออกก็จะเสี่ยงต่อการระเบิดคามือนับเป็นการกระทำที่มุ่งร้ายและจงใจขัดขวางการเก็บกู้นะครับทางด้านของพลจัตวาซัมซุนริชาลมูซาซึ่งท่านเป็นหัวหน้าคณะ AOT ฝ่ายไทยก็บอกว่าหลังสำรวจพื้นที่ว่าทหารไทยนายนี้โชคดีมากที่เหยียบทุ่นระเบิดและระเบิดทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพพร้อมเชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยที่ปกปักรักษาให้ทหารรอดปลอดภัยโดยหลักฐานทั้งหมดที่พบเจอในวันนี้จะถูกรวบรวมเพื่อรายงานต่อไปยังผู้บัญชาการนะครับคืออันนี้คือเขาเหยียบวันนี้แหละฮะใช่ครับใช่ครับเหยียบวันนี้เลยใช่ไหมวันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นเหยียบของเก่าป่ะไอ้โดนตัวอะไรป่ะแถวของแถวปราสาทโดนตัวป่ะอ๋อโอเค
ทวนนิดนึงนะฮะเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม อ๋อนึกว่าโดนตัว แต่ว่าเขามาให้ข่าววันนี้ ใช่ อืม เนี่ยอันนั้นน่ะไม่ได้ขาไม่ได้ขาด ไม่ได้รับบาดเจ็บ อันนี้คือล่าสุดที่มีออกข้อมูลแบบนี้นะครับ แต่ไม่ใช่เป็นการเหยียบวันนี้นะเพราะตอนแรกเข้าใจที่อาจารย์ได้ข้อมูลมาแล้วเข้าใจว่าเหยียบวันนี้ แต่ไม่ใช่ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง มาแถลงข่าววันนี้ แถลงข่าววันนี้เพราะเขาตรวจสอบอย่างชัดเจนแล้ว ครับ ถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมครับเอาแหละผมขออนุญาตนิดนึงฮะก่อนที่จะไปฮุนเซนเขาบอกนะครับทหารเฉลยศึกฮะท่านทูตกับอาจารย์ครับคุณผู้ชมครับ18 คนที่เราจับเป็นเฉลยศึกอยู่ใช่ไหม ครับ เขาถือว่าเป็นผู้เสียสละเพื่อชาติครับ ก่อนหน้านี้คือเรียกร้องให้เราส่งตัวกลับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนคำพูดครับบอกว่าเป็นผู้เสียสละเพื่อชาติ อันนี้คือเขาไม่แคร์แล้วเหรอฮะ18 นายที่ถูกเราจับกุมเอาไว้เดี๋ยววิเคราะห์กันผมขออนุญาตในช่วงนี้ท่านทูตครับขออนุญาตครับขอมอบนี่ครับ โอ้ ครับนี่ครับนั่นครับอาจารย์วรวิชิตครับ ขอบคุณครับ อันเก่ายังกินไม่หมดเลยครับ ของดีฮะ ของดีครับ ขอบคุณครับสำหรับเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวแทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่นะครับกลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์แล้วก็เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะฮะอิสระนะครับนี่ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินเดี๋ยวท่านทูตมีภารกิจต่อ แล้ว อ๋อโอเคครับงั้นผมขออีกนิดนึงอันนี้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่ครับ ครับขอบคุณ ยาดมสมุนไพร ครับ ตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 นะครับจากกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะมังกรทองจากอ้วยอันโอสถของดีจริงๆเลยครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานหุงเก่งทำได้หลากหลายอร่อยได้มากกว่าหุงข้าวหม้อหุงข้าวดิจิทัล 1.8 ลิตรครับหุงข้าวขึ้นหม้อนุ่มฟูเรียงเม็ดสวย Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่แจกของจาก Seagull นี่ขออนุญาตนะครับท่านทูตครับนี่ครับนี่นะครับขออนุญาตนะครับนี่อันนี้เป็นแก้วปั่นแบบพกพาฮะรุ่น Smoothie Mix แก้วปั่นแบบพกพาครับจาก Seagull Electric ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่วันเกิดกรดไหลย้อนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับนึกถึงวันเกิดต้องวันเกิดแล้วนะครับถ้าท่านมีกรดไหลย้อนหรือท่านมีอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนต้องวันเกิดเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับแล้วเราต่อกันที่ Compact Brake นะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะครับ Compact Primo Gen 2 Super Brake Grade Premium มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะเบรกนะครับต่อกันที่อาจารย์ฮะขออนุญาตนะครับนี่คือของดีฮะยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่ครับนี่ฮะท่านทูตครับนี่ครับขออนุญาตนะครับนี่คือมาตรฐานสากลครับหาซื้อได้ง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทครับเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่มาตรฐานสากลครับเข้าถึงได้ง่ายครับ49 บาทเท่านั้น49 บาทครับฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับขอบคุณมากๆครับยาธาตุน้ำขาวนะครับต่อกันด้วยนวัตกรรมใหม่นะครับ Bentrek Tri Screen จอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีเลยนะฮะน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกนะฮะกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าลืมตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันทีเลย 2,000 บาทนะครับBrainTech Tri Screen ขอบคุณมากๆเลยนะครับและนี่ฮะ
เติมสมองเติมพลังให้กับสมองนิดนึงฮะ ขอบคุณครับ เครียด ขออนุญาตนะครับเครียดมากนะอาจารย์กับท่านทูตนะครับ One Day Vitamins วิตามินชนิดดื่มที่รวมครบ 13 วิตามินที่ร่างกายต้องการใน 1 วันเลยนะครับ ช่วยให้สมองปลอดโปร่งตาใสพร้อมลุยงานได้เต็มที่นะครับ อร่อยสดชื่นมีให้เลือก 2 รสด้วยกันครับ Grapefruit กับ Pink Lemonade นะฮะวิตามินตกต้องเติม One Day Vitamins หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาครับขอบคุณมากๆเลยครับต่อกันที่สุดท้ายสุดไปที่ Shopee Lazada TikTok นะฮะรวมถึง Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ครับชนครีมทามือครับไปดูเลยนะฮะนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับราคาเข้าถึงได้ง่ายมากนะฮะไฮยาลูรอนิกสารสกัดพิโอนีและสารสกัดต่างๆอยู่ในนี้นะครับจัดเต็มจริงๆฮะในการฟื้นฟูสภาพผิวมือนะครับอันนี้เป็นแบรนด์ที่ผมขายในห้างสรรพสินค้าในศูนย์การค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียพารากอนรวมถึง King Power ด้วยนะครับชาวต่างชาติกลับมาซื้อซ้ำนะฮะกลับมาจับจ่ายใช้สอยกับแบรนด์ของชนโรแมนติกเนี่ยเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจอยากให้คนไทยลองพิสูจน์ดูนะครับว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยเพื่อคนไทยด้วยกันนะครับขอบคุณมากเลยครับโอเคต่อสั้นๆนิดเดียวนะครับวิเคราะห์สุดท้ายสุดสมเด็จฮุนเซนได้ไปร่วมพิธีเปิดสมัชชาพระสงฆ์ทั่วประเทศครั้งที่33และได้ขึ้นกล่าวพิธีเปิดโดยมีการพูดถึงประเด็นชายแดนไทยว่า18ทหารเฉลยสงครามให้ถือว่าพวกเขาเป็นผู้เสียสละเพื่อชาติประเด็นศพทหารที่ส่งกลิ่นเหม็นบริเวณชายแดนคือทหารไทยไม่ใช่ทหารเขมรส่วนศพของทหารเขมรได้นำไปประกอบพิธีกรรมอย่างถูกต้องแล้วไม่เคยปล่อยทิ้งไว้ในป่าแล้วก็มีการเน้นย้ำเรื่องของการเปิดด่านว่าจะคัดค้านอย่างถึงที่สุดหากใครมีเจตนาจะเปิดด่านและอย่าลดตัวไปขอร้องไทยเด็ดขาดหลังจากผู้นำไทยพูดย้ำมาตลอดว่าจะไม่เจรจาเรื่องการเปิดด่านความหมายคือเขาบอกว่าจะปิดด่านไปอีก100 ปีกัมพูชาก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นปิดไปเลยไม่ต้องเปิด แล้วก็บอกว่าสินค้าใดก็ตามที่ผลิตขึ้นในกัมพูชาถือเป็นสินค้าของกัมพูชาไม่ว่านักลงทุนจะเป็นชาติใดก็ตามดังนั้นไม่จำเป็นต้องคว่ำบาตรจึงขอให้ประชาชนยังคงมีความสมดุลและสนับสนุนสินค้าที่ผลิตในประเทศต่อไปเนี่ยฮะภาพล่าสุดสั้นๆท่านทูตคิดว่ายังไงฮะออกมาพูดแบบนี้จนมุมไหมยังอะไรนะจนมุมแล้วใช่ไหมหรือว่าเขาต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศเขาต่อไปเขาก็อย่างที่ว่านะอะไรก็พูดได้อย่างที่เรื่องศพทหารใช่ไหมทุกคนก็รู้ว่าเป็นยังไงเขาก็พูดของเขาได้แต่ว่าแน่นอนว่าข่าวสารนะเขาถูกปิดกั้นหมดใช่ไหมอินเทอร์เน็ตเขาก็เป็นระบบซิงเกิลเกตเวย์ซึ่งมันคุมเรื่องมันไม่มีการแสดงความคิดเห็นนะที่ตามอย่างเสรีได้นะเขาควบคุมหมดเขาก็พูดไปตามนั้นครับซึ่งก็แต่อย่างหนึ่งนะมันก็อันนี้มันเป็นความจะพูดว่าได้เปรียบไหมเพราะว่าศาลเขามันออกมาในทางเดียวไงในขณะเดียวกันประเทศเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะเรามีอิสระเสรีในการวิเคราะห์วิจารณ์รัฐบาลหรือฝ่ายค้านหรือโซเชียลมีเดียของเรานะเพราะนั้นมันก็ต่างกันนะครับอาจารย์มองครับประเด็นนี้ผมคิดว่าคุณเซนนี่เก่งนะเก่งยังไงฮะพิสูจน์ศพได้รู้ด้วยว่าเป็นทหารชาติไหนเนี่ย6,000 กว่าศพนี่รู้เลยว่าเป็นนะของไทยทหารไทยสุดยอดนะครับเอาละอันนี้แซะนะเมื่อกี้แซะจริงๆแล้วผมว่าเขาอยากอย่างที่ท่านทูตพูดอยากนึกจะพูดอะไรก็พูดเพราะบอกว่าประเทศนี้คือสมบัติของตัวเองประชาชนก็คือขี้ข้านะมีอำนาจไหมไม่มีในสิ่งที่ต้องรับฟังกดทับให้เชื่อฟังคล้อยตามก็น่าเศร้านะบางทีอาจจะเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งเรื่อง18ตัวเฉลยศึกเนี่ยมากดดันมากๆไทยไม่ปล่อยสิลองปล่อยทิ้งขว้างสิเดี๋ยวเพื่อเชื่อว่าเดี๋ยวไทยอาจจะปล่อยเดินข้ามชายแดนกลับเข้ามาเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็สุดแล้วแต่เท่านี้คือเท่ากับว่าตัดข้ออำนาจต่อรองของไทยที่ไทยบอกว่าคุณต้องทำ4 ข้อก่อนนะถึงจะปล่อยตัวเฉลยศึกนั่นก็ดูแล้วว่าสันดานมีแนวโน้มเบี้ยวไปจนเป็นอาจินเบี้ยวจนเป็นสรณะนะครับเบี้ยวเป็นปกติธุระใช่เป็นปกติธุระเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเขาไม่ทำแล้วคราวนี้ดูนะลืมบอกคุณทินความไม่ปกติเกิดขึ้นตรงชายแดนคือการเช็คสัญญาณการใช้โทรศัพท์ตามพื้นที่จุดประทะต่างๆทั้ง11 จุดหรือ13 จุดที่ผ่านมาเนี่ยมีขึ้นมากกว่าเป็นปกติก็แสดงว่าเฮ้ยมันจะทำอะไรเนี่ยคิดถึงบ้านเหรอหรือทำอะไรเพราะปกติที่ผ่านมา 3-4 เดือนเนี่ยการใช้โทรศัพท์มือถือและการ
เราสังเกตอะนะแคชสัญญาณมาเนี่ยอันนี้ก็แปลกๆแล้วว่า เพิ่มขึ้นใช่ไหม เพิ่มขึ้นจำนวนความถี่ของการใช้โทรศัพท์ โอเค ดังนั้นผมคิดว่าข้อมูลนี้ไงฝ่ายความมั่นคงก็บอกว่าเราอยู่ในความไม่ประมาทครับดังนั้นก็คือต้องตั้งสติรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับแต่ผมขอทิ้งท้ายในข้อมูลล่าสุดเพื่อความเป็นธรรมกับรัฐบาลไทยด้วยนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดแล้วเดี๋ยวสองท่านฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับอย่างนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้เองนะครับคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติซึ่งท่านเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณผู้ชมฟังพร้อมๆกันนะอันนี้คือสารที่ออกมาจากรัฐบาลแล้วนะครับเพราะนี่คือโฆษกออกมาพูดเองนะครับท่านพูดว่าอย่างนี้ครับท่านมาพร้อมกับโฆษกกระทรวงกลาโหมโฆษกกองทัพบกอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศร่วมกันแถลงข่าวเพื่อนำข้อมูลข่าวสารนำมาเสนอแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและการเจรจาการค้าไทยกับต่างประเทศภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ขึ้นและนำไปสู่ความสับสนในสังคมอย่างที่เราคุยกันมาตลอดนะเราสับสนกันใช่ไหมน่าจะความชัดเจนตรงนี้แหละคุณสิริพงษ์บอกว่าตั้งแต่วันที่10 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีเหตุอันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นทหารไทยได้เหยียบทุ่นระเบิดที่ทางกัมพูชาวางเอาไว้หลังจากการเซ็นปฏิญญาเพื่อนำไปสู่สันติภาพที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเกิดจากฝั่งกลาโหมหรือทางรัฐบาลหรือทางกระทรวงการต่างประเทศหรือแม้แต่กระทรวงพาณิชย์ล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลที่ครบถ้วนและถูกต้องทั้งสิ้นแต่หลังจากที่ข้อมูลนั้นออกไปการนำเสนอข่าวสารต่างๆอาจจะมาในห่วงเวลาที่แตกต่างกันและนำมาสู่ความสับสนของสังคมว่าสรุปแล้วสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะเป็นอย่างไรการเดินหน้าเจรจาการค้าระหว่างไทยกับประเทศกับต่างประเทศจะเป็นอย่างไรจึงเป็นที่มาของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนรับทราบว่าก้าวย่างต่อไปต่อจากนี้โดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีความตั้งใจอย่างหนักแน่นที่จะแก้ไขทั้งปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาและต้องการบรรลุข้อตกลงการค้าระหว่างไทยกับต่างประเทศให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเพื่อนำมาซึ่งประโยชน์สุขของคนไทยและทำรงไว้ซึ่งอธิปไตยของคนไทยจึงได้เชิญฝ่ายความมั่นคงกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์มาเล่าให้ฟังว่าจากนี้การระงับปฏิญญาจะระงับอย่างไรและบางอย่างที่ประเทศไทยได้ประโยชน์จะดำเนินการต่อไปหรือไม่และกระทรวงการต่างประเทศจะมีบทบาทในเวทีโลกอย่างไรคุณสิริพงษ์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่ากรณีการระงับปฏิญญานำไปสู่สันติภาพไทยกัมพูชาจากเดิมที่มีแอคชั่นแพลนในการถอนกำลังว่าจะเสร็จสิ้นภายในระยะเวลา6 เดือนตอนนี้ได้มีการระงับเรื่องนี้ไปอย่างไม่มีกำหนดครับทางรัฐบาลไทยยืนยันจะเดินหน้าในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ของไทยอย่างเต็มที่โดยไม่คำนึงถึงว่าทางกัมพูชาจะเห็นด้วยหรือไม่แต่ไทยจะเดินหน้าดำเนินการในส่วนนี้ไปส่วนการบริหารจัดการพื้นที่หนองจานหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วก็จะมีการดำเนินการอยู่ส่วนการปราบปรามสแกมเมอร์รัฐบาลไทยก็จะดำเนินการต่อไปโดยใช้กลไกทวิภาคีหากทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชาดำเนินการได้ก็ให้ดำเนินการต่อไปแต่หากไม่สามารถทำได้ให้ดำเนินการผ่านกลไกพหุภาคีซึ่งยังมีกลไกอื่นที่จะสามารถขับเคลื่อนเรื่องสแกมเมอร์ได้ขณะที่การปล่อยเฉลยศึก18 นายจะเป็นสิ่งสุดท้ายหลังจากที่กองทัพไทยรัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศเห็นว่าความเป็นปาลปักษ์ของกัมพูชาหมดสิ้นไปจึงจะเริ่มมีการเจรจาเรื่องการปล่อยเฉลยศึกรอบใหม่ในการปฏิบัติการทั้งหมดนี้รัฐบาลไทยและกองทัพยืนยันจะใช้แนวทางสันติวิธีแต่ขอสงวนสิทธิ์ในการตอบโต้หากโดนยั่วยุตามความเหมาะสมสรุปแถลงการมาให้คุณผู้ชมทุกท่านอาจารย์และท่านทูตได้ฟังแถลงวันนี้ตอนประมาณบ่าย 2ครับสรุปมาแล้วเพราะว่ากว่าเขาแถลงกว่าอะไรเสร็จปุ๊บก็ต้องมารีไลท์ต้องมาอะไรแล้วให้มันเป็นข้อความที่ถูกต้องโอเคนะครับตามนี้รอดูต่อไปครับดูปฏิกิริยากันต่อไปคุณธิดารัตน์คุณโบเรียนเชิญท่านสิริพงษ์มา
เพราะว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าทำไมไม่เอารัฐบาลไม่เอารัฐมนตรีไม่เอานั่นมา เราพยายามสุดความสามารถในการเรียนเชิญแต่ละท่านแล้วนะครับ แต่ละท่านติดภารกิจไม่สะดวกมา เราก็จะพยายามต่อไป วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับมาดูบทนิดนึงครับนิดเดียวสั้นๆคุณคิดว่าทรัมป์แยกเรื่องการค้าจากปัญหาชายแดนได้หรือไม่ได้อยู่ที่ 18% ไม่ได้อยู่ที่ 70%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 13% นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามขอบคุณแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่าน ขอบคุณครับ ครับอาจารย์ครับทั้งหมดนี้ก็จบไม่เถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ หากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆ และไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่ง อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับ เป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง